เข้าออกกันยังไงแบบมันต้องข้ามเขาอะข้ามไปข้ามมาหมู่บ้านแม่งอยู่ข้างกลางตรงกลางนี่คือเกาะที่เดินทางไปยากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นต่อให้คุณมีเงินมีเวลาหรือว่าอยากไปมากแค่ไหนแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะเดินทางไปถึงเกาะนี้ได้มีเพียง 50% เท่านั้นเพราะนี่มันคือเกาะที่อยู่กลางมหาสมุทรแอบมึนนิดหน่อยเนี่ยเรือมันโครงเครง ห่างจากโตเกียวถึง350 กว่ากิโลเมตรล้อมรอบไปด้วยกำแพงธรรมชาติและกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากและถ้าเกิดว่าคุณโชคดีมาจนถึงที่นี่ได้ภาพที่จะได้เห็นคือภูเขาไฟที่ซ้อนอยู่ในภูเขาไฟอีกทีและความสวยงามอลังการแบบนี้เคยเกิดระเบิดครั้งใหญ่ที่ทำให้คนครึ่งเกาะต้องหายไปตลอดกาลผู้คนที่เหลือต้องอพยพออกจนที่นี่กลายเป็นเกาะร้างและใช้เวลาหลาย10 ปีพวกเขาก็หาทางกลับมายังบ้านเกิดได้อีกครั้งถึงแม้มันจะยังคงเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ดับสนิทก็ตามแล้วก่อนจะเดินทางมาถึงเกาะนี้ได้ครับเราจะต้องผ่านอีกเกาะหนึ่งก่อนซึ่งนี่ก็เป็นอดีตที่เคยเป็นถึงคุกกลางทะเลไม่มีใครอยากมาเหยียบและยังมีเรื่องราวดักๆซ่อนอยู่โอ้โหมันลึกนะเนี่ยทุกคนมาดูและนี่คือการเดินทางสู่เกาะโอกาชิมะสถานที่ที่ไปยากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นสวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ผมกำลังจะไปเกาะในญี่ปุ่นที่เขาบอกว่านี่คือเกาะที่เดินทางไปยากที่สุดในญี่ปุ่นแล้วนะฮะเหตุผลว่ามันไกลที่สุดเหรอก็ไม่ใช่ฮะมันไม่ได้ไกลที่สุดแต่ถามว่าไกลไหมไกลมากเหมือนแผนที่ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมมันอยู่ห่างจากฝั่งโตเกียวไกลมากนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่าทำไมแต่ว่าเดี๋ยวตอนแรกเนี่ยตอนนี้อยู่สนามบินฮาเดดะนะครับเราจะขึ้นเครื่องบินนะครับไปลงที่เกาะหนึ่งก่อนซึ่งเกาะนี้ก็คือเกาะฮาชิโจจินะครับซึ่งเป็นเกาะที่เราจะต้องไปสแตนด์บายเพื่อรอขึ้นเรือไปยังเกาะโอกาชิมะและนี่คือผู้ร่วมชะตากรรมผู้จะไปเสี่ยงกับการขึ้นเกาะนี้แบบ50-50เท่านั้นอ๋อก็คือขึ้นให้นั่งได้เหมือนหุ่นยนต์เงี้ยเหรอเจ๋งดีว่ะเราตามน้องมาทันแล้วนะครับรถเคลื่อนที่อะไรอ่ะแล้วเราจะนั่งไปไหนอ่ะเหรอลองดูก็ได้やむを得ず急停止することがあります。When necessary, cabin attendants will provide you with infant life vests. 座席ポケットの安全の使用をเขาคือตอนแรกเราจะต้องโรงแรมเนี่ยมีรถมารับนะครับแต่ติดต่อโรงแรมไม่ได้โทรแล้วไม่รับโทรแล้วไม่ตอบใช่มันแบบคือจริงๆโรงแรมมันจะมีเซอร์วิสนะฮะแต่ว่าเราจองผ่านแอปแล้วมันก็ไม่รับก็เลยงงว่ายังไงเราก็เลยต้องเรียกแท็กซี่ก็คือบอกอินโฟเมชันนะแบบเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้คือต้องบอกว่าโซนนี้มันไม่ใช่โซนท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะครับมันจะเป็นโซนที่ถ้าคนมาจริงเป็นคนญี่ปุ่นเลยฟ้าก็ร้องนะครับและหันออกไปก็ได้พบกับเมฆดำทะมึนอะไรครับเนี่ยงงๆเหมือนกันรับแต่งเงินสดครับเงินสดยังพอมีอยู่แต่เมื่อกี้หากดก็ไม่มีไกล ATM เดี๋ยวต้องเช่ารถซึ่งไม่รู้เช่าได้ด้วยหรือเปล่า ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นประเทศที่มีจำนวนเกาะเยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกนะฮะแต่มีเกาะอยู่แห่งหนึ่งครับที่มีชื่อว่าอาโอกาชิมะเป็นเกาะที่มีทั้งตำนานความแปลกและโศกนาฏกรรมนะฮะและยังเป็นเกาะที่ได้ชื่อว่าไปยากมากที่สุดของญี่ปุ่นเนี่ยนะซึ่งการเดินทางนะครับมันคาดเดาไม่ได้แบบนี้ฮะสิ่งที่เราจะต้องมีป้องกันเอาไว้ก่อนเลยครับคือประกันการเดินทางฮะคือไม่ว่าจะทริปไหนนะครับเราก็จะมีประกันการเดินทางจากชับ Travel Buddy นะจะลุยแค่ไหนครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าชับเนี่ยเขามีความคุ้มครองนะครับที่ครอบคลุมไม่ว่าแผนจะสะดุดหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยอุ่นใจได้เลยนะเพราะฉะนั้นครับก่อนเดินทางไปไหนครับทำประกันการเดินทางกับชับเอาไว้ก่อนเลยนะและพิเศษมากๆนะครับแค่กรอกโค้ดของเรา GWG 25นะครับรับส่วนลดไปเลย 25% ฮะโอเคครับซื้อประกันการเดินทางเรียบร้อยแล้วเราไปดูกันว่ารอบนี้จะเป็นยังไง
ถึงแล้วโรงแรมชื่อ Sea Palace เหมือนอยู่ไทยยังไงไม่รู้แปลกๆอุ๊ยกระจายอันนี้ห้องนะครับ เป็นอารมณ์แบบบังกะโลอยู่ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยโอเคฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมแล้วนะครับ ที่เราเลือกก็คือชื่อว่า Sea Palace นะครับคือจริงๆตอนแรกอะตอนหาข้อมูลมาเขาบอกว่ามันมีท่าเรือที่ไปเกาะเนี้ยได้2ท่าเรือประเด็นคือในข้อมูลเขียนว่าส่วนใหญ่จะออกจากโซโคโดคือเขาบอกว่าเรือแต่ละช่วงอ่ะมันจะออกจากท่าเรือไม่เหมือนกันอันนี้ที่เคยอ่านมานะแต่ไม่รู้ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนเป็นยังไงนะเพราะว่าข้อมูลมันเป็นของญี่ปุ่นหมดนะครับมันหายากมากทีเนี้ยแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าไปโอกาชิมะเนี่ยมันไปท่าเรือหนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะก็คือก็ไม่รู้จะมานอนโซโคโดทำไมแต่ก็คือเหมือนมานอนดูวิวแหละอะไรอย่างนั้นส่วนรถนะครับรถเช่าเนี่ยก็คือบอกโรงแรมได้เลยโรงแรมเขาจะโทรไปหาที่บริษัทรถเช่าให้แล้วก็เขาจะเอารถมารับเราไปทำคอนแทคที่ร้านที่ช็อปเสร็จปุ๊บเราก็เช่ารถแล้วก็ตอนคืนก็ไปคืนที่ร้านแล้วเดี๋ยวเขาจะไปส่งเราที่ท่าเรือแต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปรอเอารถก่อนไปร้านเช่ารถนะฮะสีเหลืองใช่ ก็อย่างที่รู้กันนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเต็มไปด้วยเกาะนะครับเยอะมากครับแต่มีหมู่เกาะหนึ่งที่พิเศษมากๆครับเพราะมันไม่ใช่แค่เกาะธรรมดาแต่มันคือแนวภูเขาไฟครับที่ผุดเรียงต่อกันขึ้นมากลางทะเลเราเรียกที่นี่กันว่าหมู่เกาะอิสุฮะซึ่งทุกวันนี้นะครับทุกคนยังคงอาศัยอยู่บนเกาะพวกนี้จริงๆนะและหนึ่งในนั้นครับคือเกาะที่เราเดินทางมากันเกาะนี้มีชื่อว่าฮาจิโจจิมะฮะตั้งห่างอยู่จากโตเกียวนะครับลงมาประมาณ300 กิโลเมตรนะครับความเจ๋งเลยคือเรามองเกาะนี้จากมุมสูงเนี่ยมันจะมีรูปร่างคล้ายกับเลข8ครับซึ่งมันเกิดจากการรวมตัวกันของภูเขาไฟ2ลูกเหมือนกันเลยนะโดยลูกแรกครับอยู่ทางเหนือเป็นยอดภูเขาไฟที่สูงที่สุดของหมู่เกาะอิสุนะหน้าตาจะคล้ายกับภูเขาไฟฟูจิซังเนี่ยนะและเขาก็เลยเรียกกันว่าภูเขาไฟฮาจิโจฟูจินั่นเองส่วนอีกลูกหนึ่งนะครับอยู่ทางใต้ครับเป็นภูเขาไฟที่เก่าแก่กว่าครับมีชื่อว่าภูเขาไฟมิฮาระนั่นเองแต่ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าย้อนกลับไปนะครับในยุคเอโดะเนี่ยที่นี่คือเกาะที่ไม่มีใครอยากมาเลยนะฮะเพราะด้วยความที่ว่ามันอยู่ไกลจากฝั่งมากๆใช่ไหมแถมยังถูกล้อมรอบไปด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากรัฐบาลโชกุนในยุคนั้นครับก็เลยใช้ความโหดของธรรมชาตินี่แหละฮะเปลี่ยนเกาะนี้ให้กลายเป็นคุกกลางทะเลฮะหรือว่าเกาะเนรเทศนักโทษนั่นเองนะแต่นักโทษที่ถูกส่งมานะครับไม่ใช่พวกโจรทั่วไปนะส่วนใหญ่เป็นพวกปัญญาชนศิลปินหรือว่าซามูไรระดับสูงนะฮะที่ดันไปขัดแข้งขัดขากับโชกุนนะฮะโดยตลอดยุคเอโดะนะครับมีคนถูกส่งมาทิ้งไว้ที่นี่เกือบ 1,900 คนนะและแทบไม่มีใครครับที่ได้กลับไปบ้านเกิดเลยแต่ก็นั่นแหละครับจากอดีตที่เคยเป็นคุกกลางทะเลต้องบอกว่าทุกวันนี้ภาพจำของเกาะนี้ก็เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับทุกวันนี้กลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของคนที่อยากหนีความวุ่นวายมาอยู่กับธรรมชาติฮะอาริกาโตค่าเช่ารถนะครับของเราราคา24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง 5,500 เยนนะครับแต่ว่าคือจริงมันมีราคาตั้งแต่4ชั่วโมง 3,850 เยนมี8ชั่วโมง 4,950 เยนแต่ว่าเราเช่า24ไปเลยใช่เพราะว่าค้างคืนแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเราจะขับรถมาคืนที่นี่แล้วให้ที่เนี่ยขับไปส่งเราที่เรือก็จะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นค่าเช่า 5,500 เยนแล้วก็มีประกันอีก 1,100 เยนต่อวันซึ่งก็ต้องควรเอานะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นบ้างนั่นแหละครับนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเตรียมตัวเพราะว่าทั้งทริปนี้บอกเลยว่าไม่มีอะไรแน่นอนเลยมันมีความเสี่ยงหมดเพราะนั้นคุณจะต้องทำประกันไว้รวมถึงประกันการเดินทางด้วยนะครับจากชับครับอย่าลืมนะครับเรามีโค้ดด้วยนะ GWG 25นะครับอันนี้ต้องมีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเดี๋ยวตกเที่ยวบินเดี๋ยวอะไรหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเลยเยอะแยะไปหมดนะอันนี้รถเช่าเรานะครับมันจะเป็นคันจิ๋วๆหมดเลยนะโอ้รถน่ารักมากเล็กแบบคือที่นั่ง2คนแทบจะเป็นอันเดียวกันแล้วแต่มีอันนี้มากันอันนึงใกล้ชิดค่ะเขาจะใช้รถจิ๋วๆกันนะครับบนเกาะVDM อยู่ขวาหน้านี้ถึงเลยรวดเร็วตอนนี้เหงามากนะคือเนี่ยเมืองมีเท่านี้คือจะบอกว่าที่เนี่ยเขาบอกมีประชากรประมาณ 7,000 คนมั้งไม่ได้เยอะมากนะครับแต่เดี๋ยวอาโกชิมะที่ไปเนี่ยครับน้อยกว่านั้นอีกคือแบบหลักร้อยอยู่กันหลักร้อยแล้วก็นะฮะตอนนี้บ่าย 3นะครับทุกด่านปิดหมดนะครับ
ร้านตอนบ่ายญี่ปุ่นปกติปิดนะฮะบนเกาะนี้ไม่ต้องห่วงครับปิดตามเวลาเป๊ะเดี๋ยวเราไปกินแถวสนามบินเพราะเหมือนสนามบินมันจะมีอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยวางแผนกันว่าจะแวะไปตรงไหนบ้างด้วยความรวดเร็วไปอยากจะซื้อโดนสักตัวเอาไว้ใช้เป็นหัวรอรับได้เลยมาจบที่ช็อปในสนามบินนะเพราะว่าเปิดยาวเรียบร้อยกดนี่ชาชูมินซีไวเห็นแบบนี้ทุกคนเขาบอกว่าเกาะเนี่ยเคยเป็นสถานที่ฮันนีมูนอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะฮะหลายคนจะตกใจทำไมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยใช่ไหมเขาบอกว่าเมื่อประมาณปี 60 คือมันเป็นยุคที่แบบการเดินทางไปต่างประเทศมันยังยากอยู่อ่ะคนญี่ปุ่นนิยมมาฮันนีมูนที่นี่กันเพราะว่าอาจจะไปต่างประเทศยากแต่ปัจจุบันก็ไม่ใช่แล้วนะฮะปัจจุบันก็จะมีบ้างเป็นที่ตากอากาศที่พักแต่ว่าก็เงาๆหน่อยฉายาเขาคือเป็นแบบสไตล์แบบฮาวายแห่งญี่ปุ่นเพราะว่ามันเป็นอากาศแบบร้อนชื้นนะครับพอมาอยู่มันจะรู้สึกแบบอากาศอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราจะขับไปตรงฟาร์มกันนะครับซึ่งจริงๆตามแมปมันปิดแล้วแหละแต่ก็อาจจะไปดูวิวได้อาจจะไม่ต้องเข้าฟาร์มไม่ได้ถ่ายไกลๆถ่ายน้องวัวเดี๋ยวเราว่ากันโอเคออกเดินทางถึงฟาร์มแล้วนะฮะโหคือมันเห็นวิวทั้งเมืองเลยแต่เหมือนเวลานี้จริงๆเขาปิดแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเดินเข้าได้หรือเปล่านั่นคือภูเขาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่ทุกคนเห็นคือตรงนี้มันอยู่ฝั่งฮาจิโจจิมาฟูจิใช่ไหมก็จะเห็นภูเขาฝั่งตรงข้ามแล้วก็ตอนนี้ลูกวัวกำลังวิ่งเล่นกันในสนามสรุปไอ้ตรงจุดชอบไปชมวิวเข้าได้นะเหมือนเขาไม่ได้กั้นแต่ว่าที่บอกว่าปิด 4 โมงคือร้านค้าปิดแค่นั้นเองไปดูกันอันนี้เขาบอกว่าให้เราเอาเท้าเหยียบไปนี่ก่อนนะครับทำเป็นการฆ่าเชื้อข้างหน้าสวยมากเอ้ย โกรธด้วยมาใกล้แล้วโมโหแต่ว่ามีผู้แปลกปลอมออกมาดูเร็วอันนี้มาเล็ดลอดออกมาจากลูกกรงได้นั่นคือเงี้ยเจ้าวัวจิ๋วหนีไปแล้วโอ้โหแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิวเกาะเขาทำเป็นจุดเหมือนไว้ชมวิวครับมีที่นั่งปิกนิกวู้ฮู้เอาจริงที่นี่แบบอากาศดีมากนะครับสมกับเป็นอยู่บนเกาะแล้วเราก็จะเดินผ่านน้องวัวนี่มีวัวรอใต้มามองหน้าเขากำลังมองหน้าผมและเขากำลังคิดว่าแกเป็นศัตรูหรือเปล่าใช่เฮ้ยคุยกันนะคุยกันเหรอแล้วผมร้องอ่ะมันวัวมันร้องตามดูนะลองใหม่เอาใหม่ตัวใหญ่ใหญ่เบ้อเริ่มใหญ่มากไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเกิดว่าเรามาแล้วก็จะเจออย่างเงี้ยแบบร้างๆไม่มีใครอยู่นะฮะแต่คือทุกคนคิดนึกออกไหมขนาดเกาะที่อยู่ไกลขนาดเนี้ยดูดิสะอาดมากเป็นระเบียบมากตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นหินสีดำเป็นหินบาซอนนะครับก็เกิดจากภูเขาไฟนี่แหละโอเคครับจุดนี้คือชายฝั่งนะครับนันบาระเซนโจจิมะ
นะฮะอย่างที่เห็นครับลานหินสีดำเนี่ยหินบาซอนสีดำเนี่ยนะครับเกิดจากการปะทุใหญ่ครั้งสุดท้ายของภูเขาไฟนะครับก็คือฮาชิโจฟูจิคือลาวามันไหลลงมาใช่ไหมฮะแล้วมันก็ไปรวมกับน้ำทะเลหลังจากนั้นมันก็แข็งตัวกลายเป็นหินเนี่ยสีดำอยู่ชายฝั่งนี้ทั้งหมดเพราะนั้นแปลว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนภูเขาไฟระเบิดนี่คือแบบไหลลงมาถึงตรงนี้นะแล้วภูเขาอยู่ตรงเนี้ยคนเห็นไหมเนี่ยฮะอยู่ด้านหลังเนี่ยด้านหลังตึกเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าเกาะนี้นี่ก็ไม่ได้เป็นแค่ที่เราเล่าเนาะจุดฮันนีมูนใช่ไหมแต่สมัยก่อนกว่านั้นอีกฮะที่นี่เคยเป็นอารมณ์ประมาณว่าเกาะที่ไว้ใช้ในประเทศนักโทษทางการเมืองนักโทษต่างๆนะครับให้มาอยู่ที่เกาะนี้ด้วยซึ่งไอ้เรื่องนี้แหละมันเลยมีตำนานนะครับเป็นตำนานเกี่ยวกับความรักเดี๋ยวเราจะไปดูอนุสาวรีย์ตรงนั้นกันไปถึงแล้วนะฮะนี่ตรงนี้ขวามือนี่จะมีเป็นเหมือนกับรูปปั้นนะครับของชายกับผู้หญิงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังขอเดินไปถึงข้างหน้าก่อน อย่างที่เคยเล่าไปนะครับว่าสมัยก่อนนี้เนี่ยเคยเป็นเกาะเนรเทศใช่ไหมครับและแน่นอนครับว่ามีบุคคลสำคัญครับเคยถูกส่งมาอยู่ที่นี่และแน่นอนครับว่าเรื่องราวของเขานะครับเป็นหนึ่งในตำนานความรักและความภักดีที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นฮะซึ่งตลอดช่วงเวลา50 ปีที่ถูกเนรเทศจนกระทั่งสิ้นใจคู่รักคู่หนึ่งครับไม่เคยได้เจอกันอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะต้องเล่าก่อนนะครับว่าอุกิตะฮิเดอิเอะเนี่ยนะครับคือไดเมลหนุ่มครับรูปงามครองปราสาทโอคายามะส่วนโกฮิเมะนะครับภรรยาของเขาเนี่ยคือลูกสาวแท้ๆของตระกูลใหญ่และเป็นลูกสาวบุญธรรมคนโปรดของผู้สำเร็จราชการแผ่นดินครับก็คือโทโยโทมิฮิเดโยชิครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยรักกันมากนะครับเป็นคู่สามีภรรยาที่แบบทรงอิทธิพลและน่าอิจฉาที่สุดในยุคนั้นแต่เมื่อเกิดสงครามนะครับเซกิกาฮาระนะครับก็ฮิเดอิเอะเนี่ยนะครับเลือกอยู่ฝั่งผู้แพ้ครับเขาเลยถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏครับซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องโทษประหารชีวิตนะแต่ด้วยความที่ว่าภรรยาของเขานะครับมีสายสัมพันธ์กับตระกูลใหญ่เธอจึงยอมทำทุกอย่างนะครับก้มหัวอ้อนวอนต่อโทกุงาวะอิเอยาสุนะครับซึ่งเป็นผู้ชนะเนี่ยเพื่อขอชีวิตสามีไว้ครับผลลัพธ์คือนะครับฮิเดอิเอะเนี่ยนะครับรอดตายแต่ถูกลงทันด้วยการเนรเทศไปเกาะฮาจิโจจิมะตลอดชีวิตนะครับส่วนโกฮิเมะนะครับและลูกสาวเนี่ยถูกกักตัวไว้ที่บ้านเกิดในเมืองคานาซาวะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกเลยนะว่าห้ามเธอเนี่ยเดินทางไปตามสามีเด็ดขาดนะฮะแต่แน่นอนนะครับว่าความซึ้งมันอยู่ตรงนี้ครับแม้ตัวจะอยู่ห่างกันนะครับคนละฟากฟ้าเลยนะและไม่มีโอกาสได้พบกันอีกแต่ตลอด50 ปีนะครับฮิเดอิเอะนะครับติดเกาะโกฮิเมะเนี่ยไม่เคยแต่งงานใหม่ครับและเธอยังครองโสดและใช้ชีวิตด้วยการระลึกถึงสามีตลอดยิ่งไปกว่านั้นครับทุกๆปีนะครับโกฮิเมะเนี่ยจะส่งเรือเสบียงครับที่บรรจุข้าวสารเสื้อผ้ายารักษาโรคแล้วก็เงินทองข้ามทะเลฝ่าคลื่นลมมรสุมครับให้ฮิเดอิเอะแล้วก็ลูกชายที่อยู่ที่เกาะฮาจิโจจิมะอย่างสม่ำเสมอไม่เคยขาดซึ่งมีบันทึกในประวัติศาสตร์ชัดเจนเลยครับอันนี้เสบียงจากความรักของภรรยานี่เองครับที่ช่วยหล่อเลี้ยงให้ฮิเดอิเอะเนี่ยนะครับจากไดเมลผู้สูงศักดิ์ครับที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะอันยากลำบากเนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อไปได้จนถึง84 ปีเลยนะฮะเมื่อเวลาผ่านไปปีคศ1997ครับชาวเมืองโอคายามะแล้วชาวฮาจิโจจิมะเนี่ยจึงร่วมกันสร้างรูปปั้นคู่นี้ขึ้นมาตรงริมหน้าผานันบาระเซนโจอิวะนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ให้ทั้งคู่เนี่ยนะครับนั่งเคียงคู่กันอย่างสง่างามในชุดขุนนางโบราณหันหน้าออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทโอคายามะบ้านของพวกเขาที่เคยมีความสุขด้วยกันนั่นเองครับและนั่นแหละครับก็คือตำนานนะครับเป็นเรื่องราวของความรักเนาะแล้วเขาก็เลยมีการมาสร้างเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือสร้างอยู่คู่กันเลยตรงนี้จริงๆมันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะหมายถึงว่ามาที่แบบคือผมเคยไปที่ไม่มีคนในญี่ปุ่นนะมาเยอะมากใช่ไหมที่แบบว่าต้องมีชุมชนนะแต่นี่คือแบบไม่มีจริงๆอ่ะคือน้อยมากจริงๆนะฮะชาวต่างชาตินี่ยังไม่เห็นเลยสักหนึ่งเท่าที่สังเกตนะอันนี้คืออดีตลาวาที่เราเหยียบอยู่และตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยากำลังสำรวจแร่ธาตุและหินก้อนนี้อยู่บะโซมันมีแร่ดูดิเห็นไหมมันเงาวิงแต่ตอนนี้เราต้องไปที่สำคัญก่อนนะครับนั่นก็คือ convenience store ครับเดี๋ยวมันปิดเร็วมันปิด2 ทุ่มก็ไปซื้อของตุนไว้ก่อนแล้วก็จริงๆจะไปดูอีก2 ที่มันจะเป็นแบบไม่เชิงที่เที่ยวแต่แวะไปดูแล้วกันถ้าดูทันนะฮะมันจะเป็นอันนึงเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนป้อมหลบภัย something เกี่ยวกับช่วงสงครามอันหนึ่งแล้วก็เป็นโรงแรมร้างนะครับในยุคเฟื่องฟูเป็นหลักฐานของความเฟื่องฟูในยุคหนึ่งว่าที่นี่เคยบอกว่าเป็นจุดฮันนีมูนอันดับ1ของญี่ปุ่นพอมันผ่านพ้นไปมันก็เลยเหลือร้างและที่นี่ยังเหลือทิ้งไว้อยู่เดี๋ยวลองไปดูกันถึงแล้วนะครับที่นี่คืออาซานุมะเป็นเหมือนแบบ convenience store ใหญ่ๆ
แต่ปิด2 ทุ่มนะก็คือใหญ่นะไม่มีนะมีแต่ว่าอาจจะปิดเร็วหน่อยแค่นั้นเองเรียบร้อยฮะด้วยถุงมูมินด้วยอะไรครับเนี่ยโอเคทุกเราตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วครับคิดว่าน่าจะยังทันอยู่เดี๋ยวรีบไปมันมีเรื่องหนึ่งน่าสนใจนะครับของที่นี่ก็คือตั้งแต่สมัยนู้นนะฮะยุคสงครามโลกนะครับที่ตอนนั้นเขาเคยมีการสร้างนะครับตอร์ปิโดที่จะเอาไว้ใช้ในช่วงแบบสงครามโลกนะแต่ว่าตอนหลังญี่ปุ่นแพ้ไปก่อนใช่ไหมแล้วเขามีการเอาบางส่วนของตอร์ปิโดมาระเบิดอยู่ในบังเกอร์ตรงนี้นะครับซึ่งเขามีร่องรอยอยู่แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเดินไปจะเจอไหมนะเดี๋ยวลองไปดูกันแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงครับไปฟัง นอกจากเกาะนี้จะเคยเป็นเกาะในประเทศที่ไม่มีใครอยากมาแล้วนะครับความดาร์กของเกาะนี้ยังมีอีกนะทุกคนรู้ไหมครับว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับเกาะนี้เนี่ยเคยถูกใช้เป็นฐานทัพของจักรวรรดิญี่ปุ่นมาก่อนด้วยนะคือในช่วงเวลานั้นครับกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยได้สร้างอาวุธขึ้นมาอย่างหนึ่งเรียกว่าไคเทนถ้าให้อธิบายให้เห็นภาพนะครับมันคือตอร์ปิโดที่ถูกดัดแปลงให้มีที่นั่งสำหรับให้คนเข้าไปขับได้เพื่อบังคับทิศทางพุ่งชนเรือรบของศัตรูครับซึ่งมันก็คือภารกิจพลีชีพใต้น้ำดีๆนี่เองแหละตอนนั้นเนี่ยนะครับภารกิจครับถูกเตรียมพร้อมแล้วก็สแตนบายทั้งหมดแล้วนะแต่โชคดีครับที่เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเพราะว่าญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามไปก่อนครับพอสงครามจบลงครับตอร์ปิโดทั้งหมดเนี่ยก็เลยถูกเอาไปทำลายทิ้งส่วนที่เป็นหัวระเบิดนะครับถูกตัดและเอาไปทิ้งทะเลส่วนโครงที่เหลือครับถูกเอาไประเบิดทำลายทั้งหมดฮะแต่สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่มาจนถึงทุกวันนี้ครับคือซากอุโมงค์ที่เขาเคยใช้ซ่อนตอร์ปิโดนี่แหละที่นี่มีชื่อว่า Rune of Human Torpedo Kaiten Bunker No. 2 นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเมื่อก่อนบนเกาะนี้จะมีอุโมงค์เก็บตอร์ปิโดอยู่ถึง2ที่ด้วยกันแต่อุโมงค์หมายเลข1มันพังไปแล้วครับทุกวันนี้เลยเหลืออยู่แค่อุโมงค์หมายเลข2ที่เดียวซึ่งมันก็ดูไม่ใช่ที่เที่ยวที่เดินทางง่ายนะมันก็ซ่อนๆอยู่ครับแต่ว่าเดินมาดูได้ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีหรือถ้ำมันปิดไปแล้วนี่คือถ้ำนะครับที่เขาใช่ไหมกำจัดระเบิดตอร์ปิโดส่วนที่เหลือทิ้งถูกปะคือทางเข้าจะเป็นถ้ำแต่มันจะมืดแล้วอะโอ้โหน่ากลัวมากตรงนี้เขาก็คือถ้ำเขาเรียกใช้คำว่าตอร์ปิโดมนุษย์ไคเทนนะฮะโอ้โหน่ากลัวมากสยองขวัญมากโอ้โหมันลึกนะเนี่ยทุกคนมาดูปากถ้ำที่เข้ามาถ้ำลึกนะฮะโอ้ตามเพดานมันก็จะเป็นแบบร่องรอยอะไรก็ไม่รู้สุดแล้วนะครับนี่ฮะเขายังมีซากอยู่เลยนี่ทุกคนเห็นไหมนี่เห็นซากปะก็คือมันมีเท่านี้นะครับเขาบอกว่ามันจะมีซากของตอร์ปิโดอยู่นะครับก็อันนี้คืออันที่ทุกคนเห็นเนาะเนี่ยมันติดอยู่ตรงกำแพงนะครับว้ายเข้ามาลึกมาก น่ากลัวมากน่ากลัวมากไม่รู้มันมืดมียุงไหมไม่มีแล้วเจอไหมเจอก็นี่ครับตามประวัติศาสตร์ที่เราฟังเนาะทั้งหมดก็คือเขาเอามาระเบิดอยู่ในถ้ำนี้นะฮะไม่น่าเชื่อนะว่าลิงก์กับสงครามโลกครั้งที่2ได้แต่ถ้าใครอยากฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับจากสงครามโลกครั้งที่2ในยุคเขาเรียกว่าอะไรนะจักรวรรดิญี่ปุ่นตอนนั้นเนาะก็จะมีตอนที่เราไปเกาะกระต่ายนะครับโอคุโนชิมะเนี่ยก็จะมีเกร็ดความรู้คือต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเขามาแอบทำซุ่มทำอะไรตามเกาะต่างๆเยอะมากที่ไม่ใช่เกาะเมนแลนด์นะฮะเยอะมากแล้วพอเรามาเที่ยวเกาะแปลกๆเนี่ยมันจะเจอไอ้พวกเนี้ยที่เขาเอามาสร้างเอาไว้ครับน่าไปทำซีรีส์เหมือนกันนะว่าในยุคนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเขาทำอะไรไว้ตรงไหนบ้างน่าสนใจเดี๋ยวลองไปหาข้อมูลดูนะโอเคไปดูกันว่าตอนนี้เราไปโรงแรมล้างทันไหมให้มีแสงอยู่นะเพราะแสงใกล้จะตกแล้วนี่ครับเขาบอกว่ามันเป็นรีสอร์ทสไตล์แบบว่าฝรั่งเศสนะฮะแต่ตอนนี้ก็ร้างอย่างที่เห็น
เชื่อไหมครับว่าบนเกาะนี้ครับมีรีสอร์ทร้างขนาดใหญ่และหรูหรามากอยู่บนเกาะด้วยนะซึ่งต้องเล่าก่อนนะครับว่าหลังจากผ่านช่วงสงครามโลกมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเข้าสู่ยุค 1960 ทางญี่ปุ่นเนี่ยพยายามนะครับจะปั้นเกาะนี้ครับให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับก็เลยผุดไอเดียครับโปรโมทที่นี่ให้กลายเป็นฮาวายแห่งญี่ปุ่นนะเริ่มมีการเมคโอเวอร์ครั้งใหญ่นะครับทั้งเกาะเลยนะด้วยการเอาต้นไม้ที่สร้างบรรยากาศให้เหมือนกับอยู่ฮาวายเนี่ยมาปลูกจนตอนนั้นเนี่ยนะครับที่นี่กลายเป็นจุดหมายที่คนญี่ปุ่นฮิตมาฮันนีมูนกันมากครับและเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับในปี 1963 ครับได้มีการสร้างโรงแรมขึ้นมาแห่งหนึ่งมีชื่อว่า The Hachijo Royal Hotel ครับในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโรงแรมที่ใหญ่และหรูหรามากๆแถมดีไซน์ยังสร้างออกมาเป็นสไตล์ฝรั่งเศสอีกด้วยนะแต่ก็นั่นแหละครับความรุ่งเรืองนี้มันอยู่ได้ไม่นานนะฮะเพราะหลังจากนั้นครับรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มเปิดให้ประชาชนเดินทางออกนอกประเทศง่ายขึ้นใช่ไหมทีนี้ฮาวายจำลองเนี่ยก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปเพราะว่าคนสามารถจองตั๋วบินไปเที่ยวฮาวายของจริงได้เลยครับพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับจากที่เคยมีคนแห่มาเที่ยวเกาะนี้กันเยอะๆคนก็เริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับทำให้หลายๆสถานที่บนเกาะครับต้องทยอยปิดตัวไปรวมถึงโรงแรมแห่งนี้ด้วยเช่นกันครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผ่านมา 20 ปีพอดีเลยนะข้าวของเครื่องใช้โครงสร้างต่างๆในโรงแรมยังคงถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้แบบนั้นและทุกวันนี้ครับที่นี่ก็กลายเป็นหนึ่งในสถานที่รกร้างที่โด่งดังที่สุดในญี่ปุ่นแห่งหนึ่งเลยคือต้องบอกว่ามันเป็นที่ส่วนบุคคลนะเพราะฉะนั้นเราจะถ่ายก็คือแค่รอบนอกเท่านั้นนะครับห้ามเข้าไปข้างในเด็ดขาดนะถึงแม้คุณจะอาจจะเคยเห็นคลิปฝรั่งอะไรเขาแอบเข้าไปถ่ายล่าท้าผีแล้วก็แล้วแต่นะคือพวกนี้เราถ้าอยากดูจริงๆมันดูรอบนอกได้ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ห้ามแต่อย่าเข้าไปข้างในนะแต่เมื่อกี้เราบินโดรนดูใช่ไหมปรากฏว่าอีกามันพุ่งเข้าใส่โดรนแบบ 2-3 ตัวแบบเข้ามาลุมน่ากลัวมากคือโรงแรมก็น่ากลัวโรงแรมน่ากลัวแล้วมันก็ใหญ่มากนะครับแต่ว่าอีกาเหมือนปกป้องอาณาเขตนี้อยู่ครับเพราะว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ครับมาร้านอิซากายะสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่ารีวิวดีไม่รู้ได้นั่งไหมส่งเข้าไปดูก่อนมีที่นั่งนะเราก็มีปลาเต็มเลยเขามี English เมนูเขามีแท็บเล็ตต้อนรับนักท่องเที่ยวน่ารักมันจะมีปลาอะไรสักอย่างที่เหม็นๆนะที่เขาบอกอะนี่มันอะไรครับเนี่ยมันคือฮาจิโจจิมะแองเจลิก้าเบียร์นะครับตอนแรกก็ไม่รู้มันคือเบียร์อะไรแต่ว่ามันเป็นเบียร์ของที่นี่เขาบอกว่ามันใช้ใบอาชิตาบะนะครับซึ่งเป็นพืชสมุนไพรพื้นเมืองเป็นซูเปอร์ฟู้ดมาเป็นส่วนประกอบหลักในการหมักนะครับแปลกใหม่ก็อร่อยดีนะมันไม่ได้แบบมีความแบบอะไรกินเหม็นเขียวอะมันไม่เหม็นเขียวไม่เชื่อชิมดูมันก็เหมือนเบียร์แต่แค่ว่ามันมีความแบบมันมีเท็กเจอร์หน่อยบอกว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมันเป็นซูเปอร์ฟู้ดเลยนะครับจำนี้นะแล้วก็พวกซูชิอันเนี้ยครับมันจะเป็นซูชิคือปลาที่จับได้บนเกาะถามว่ารู้ไหมว่าปลาอะไรบ้างไม่รู้นะเพราะนั้นก็กินปลาหมึกก่อนแล้วกันแต่ว่าบอกว่าซูชิอ่ะจะไม่ได้ใส่อะไรนะไม่ได้ใส่วาซาบิแต่ว่าใส่เป็นมัสตาร์ดใช่เป็นสีเหลืองหวานจริงด้วยมันจะไม่แบบโคตรอัพเลยมันจะไม่เหมือนแบบที่เรากินนะมันเป็นสูตรของเฉพาะบนเกาะนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ชิ้นนั้นไม่ค่อยเผ็ดเนื้อแบบนุ่มมากเลยปลาอะไรครับเนี่ยไม่รู้นะเข้าที่พักกันเท่าไหร่นะครับ 9,570 เยนก็มีกินปลาท้องถิ่นอร่อยดีนะแล้วก็มีเครื่องดื่มแปลกเลยแหละแต่ว่าก็อร่อยดีก็ไม่ได้กินยากโอเคครับเดี๋ยวเข้าโรงแรมกันตอนนี้มืดทั้งเกาะเลยเห็นดาวชัดมากมองขึ้นไปปุ๊บเห็นดาวเลยโรงแรมแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มใช่คือพรุ่งนี้เรือที่จะไปเกาะอาโกชิมะเนี่ยครับมันคือเรือตอน 9:30 น.เรือนี้ไม่สามารถที่จะจองล่วงหน้าได้ต้อง walk in ซื้อเท่านั้นต้องดูวันต่อวันด้วยเหตุผลเพราะว่า
เรือโอกาสยกเลิกโดยปกติเฉลี่ยแล้วประมาณ 50-60%ก็คือ ก็คือง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเขามองว่ามันไม่แบบ ถ้าลมมันแรงเกิน หรืออะไรเงี้ย อืม คือมันไม่ใช่ว่าเรือแล่นไม่ได้นะ อ่าฮะ เรือแล่นได้ อ่า ไม่ว่าจะมีลมอะไรก็ตาม อืม ปัญหาคือมันจอดที่เกาะนูนไม่ได้ อืม เพราะนั้นถ้าเขารู้สึกว่ามันจะจอดไม่ได้เขาจะไม่ออกเลย เพราะนั้นพวกนี้มันต้องเช็ควันต่อวัน คือพรุ่งนี้เช้าเราต้องถามโรงแรมว่ามีเรือไหมให้โรงแรมเช็คไปที่นู่นให้ หรือไม่ก็อาจจะเปิดในเว็บไซต์นะฮะเพราะนั้นเราต้องมาดูกันว่าเราได้พาทุกคนไปดูไหมอันนั้นแหละนี่คือมิชชั่นก็เนี่ยแหละครับถึงบอกว่านี่เป็นเกาะที่ไปยากที่สุดในญี่ปุ่น เพราะว่านอกจากจะหลายต่อแล้ว นอกจากจะไกลแล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าเรือจะออกไหมหรือเปล่า ยกเว้นไปเฮลิคอปเตอร์ ซึ่ง เปิดปุ๊บเต็มปั๊บ ใช่แล้วมันลำนิดเดียวเองนะนั่งไม่กี่คนนะฮะโอเคงั้นพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกัน แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้เราได้ไปนะครับเราก็ต้องรู้อีกว่าขากลับเราได้กลับไหม เพราะถ้าไม่ได้กลับแผนเราจะพังเลยเพราะว่าเราจะต้องอยู่ที่นู่นต่ออีก2 คืนโอเคบ๊ายบาย Good morning ฮะทุกคนวันนี้เช้าแล้วฮะข่าวดี ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ วันนี้เรือ Operate นะฮะนี่เขียวๆนี่อยู่ในเว็บเนี่ยครับทุกคนเห็นไหมคือมันสามารถเข้าไปเช็คในเว็บได้นะครับว่าวันนี้เรือวิ่งไหมแล้วก็เขาบอกว่าขึ้นที่โซโคโดะนะคามินาโตะก็คือข้างโรงแรมนี่เลยคือหน้าโรงแรมนี่เลยที่เรานอนแต่เมื่อวานโรงแรมบอกว่ามันวิ่งอีกท่าเรือหนึ่งซึ่งไม่รู้มันคงสลับไปสลับมาแล้วแต่ดวงนะแต่คิดว่าเนี่ย9:30นะครับคิดว่าได้ก็เดี๋ยวจะไปคุยโรงแรมก่อนตอนนี้อาจจะงงนิดหน่อยตรงที่ว่าตกลงต้องเอารถไปคืนไหมเพราะว่าเดินออกไปนี่เป็นท่าเรือเลยเดี๋ยวอาจจะไปถามเขาก่อนเดี๋ยวกินข้าวกันครับไปmorning ลองฮึมด้วยเนี่ยกินข้าวเช้าในโรงแรมกันก่อนนะครับในเว็บไซต์บอกว่าโซโคโดะนะครับแต่เมื่อกี้ผมให้โรงแรมโทรไปเช็คว่าเรือขึ้นที่ไหนเขาบอกว่ายาเอเนะผมก็อะไรกันแน่วะนี่อ่ะแต่ตรงนี้ก็มีเรือจอดนะไม่งั้นเราจะลองขับรถไปถามก่อนเผื่อมันคุยกันไม่รู้เรื่องโอเคมาถึงคืนรถนะฮะแล้วก็เติมน้ำมันให้เรียบร้อยก็คือที่เช่ากับที่เติมน้ำมันอันเดียวกันWhere you going? อาโกชิมะ Agoshima ship. Ferry. Ferry, yeah. Okay. 2% โอกาชิมะあ、大島ですありがとうございますมีใบเสร็จยังไม่ได้ตั๋วลืมนั่นแหละ ที่เราเช็คในเว็บก็คือ เห็นไหมบอกแล้วแผ่นไม่ได้แผ่นเป๊ะๆไม่ได้ This is your ticket. Okay. Please waiting for this. Okay. Inside. here Okay. okay Thank you. thank you อาริกาโตโกไซมาสมแล้วนะครับที่เขาว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ไปยากที่สุดในญี่ปุ่นแล้วนะครับคือตั๋วนะครับเป็นรถนะครับมาคนขายตั๋วคืออยู่ในรถคือเมื่อกี้คนขับรถที่ร้านเช่ารถมาประส่งเราเขาก็บอกว่าผมก็ถามว่าซื้อตั๋วในนั้นเหรอเขาบอกไม่ใช่คา lady in car ก็เลยบอกฮะอ๋อก็คือผู้หญิงเขาอยู่ในรถนั่นแหละขายตั๋วแล้วทีนี้พอซื้อตั๋วเสร็จอะตอนกลางซื้อตั๋วเขาจะถามเลยว่าคุณพักโรงแรมไหนคุณพักที่ไหนบนเกาะพอเขาเหมือนประมาณว่าถ้าไม่มีที่พักเขาจะไม่ขายให้เราก็แต่ว่าเราจองมาเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าโรงแรมบนเกาะนะครับมันไม่ใช่โรงแรมมันเป็นอารมณ์แบบเกสต์เฮาส์อย่างเงี้ยมีอยู่ไม่กี่ที่นะครับ 3-4 ที่ต้องจองก่อนนะครับแล้ววิธีการจองคือต้องหาคนพูดภาษาญี่ปุ่นได้โทรไปจองให้นะครับแล้วตอนแรกเขาไม่ยอมให้จองด้วยเขาบอกว่าที่เราพักชื่อไคยูนะครับเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้คนต่างชาติจองเพราะว่าชอบจองแล้วไม่มาแต่เราก็บอกว่าเราไปชัวร์เราไปแน่นอนถ้าเรือไม่ยกเลิกเราไปชัวร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยจองได้นะฮะโอเคตอนนี้ลมแรงเดี๋ยวเรารอเรือขอให้นั่งรอในนั้น
ทุกคนรู้ไหมครับว่าสถานที่ที่ผมกำลังจะไปเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ถูกขนานนามว่าให้เป็นเกาะที่ไปยากที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะฮะจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเกาะนี้อยู่ไกลที่สุดนะมีเกาะที่อยู่ไกลกว่านี้อีกนะครับอีกหลายเกาะเลยนะแต่ทำไมถึงยากที่สุดมาฟังเหตุผลกันฮะหลักๆเลยครับคือเรื่องของความแปรปรวนของธรรมชาติครับเกาะนี้เนี่ยตั้งอยู่กลางเส้นทางของกระแสน้ำอุ่นคุโรชิโอะนะฮะซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในกระแสน้ำที่ทรงพลังและเชี่ยวกรากที่สุดพอคลื่นลมมันแรงจัดใช่ไหมบวกกับตัวเกาะเนี่ยมันดันไม่มีอ่าวธรรมชาติสำหรับบางคลื่นฮะมันเลยทำให้เปอร์เซ็นต์ที่เรือจะจอดเทียบท่าได้เนี่ยมีแค่ประมาณ 50-60% เท่านั้นนะโดยวิธีการเดินทางมาที่เกาะอาโอกาชิมะนะครับขั้นแรกครับเราจะต้องบินจากสนามบินฮาเดดะนะครับมาลงที่สนามบินบนเกาะฮาจิโจจิมะกันก่อนนะหรือว่าเราจะนั่งเรือข้ามคืนไปเลยก็ได้มันจะมีเรือรอบดึกนะครับประมาณ3 ทุ่มกว่ามาถึงตอนเช้าเหมือนกันนะซึ่งหลังจากนั้นครับเราจะต้องเดินทางต่อนะครับไปที่เกาะอาโอกาชิมะวิธีข้ามเนี่ยมี2วิธีครับทางที่1ครับคือเฮลิคอปเตอร์ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนๆนะแล้วมันเต็มไวมากครับเพราะว่ารอบนึงเนี่ยมันนั่งได้แค่แบบประมาณ9 คนเลยเท่านั้นเองนะส่วนวิธีที่2นะครับคือการนั่งเรือข้ามฟากครับจากเกาะฮาจิโจจิมะไปครับซึ่งวิธีนี้บอกเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องซื้อตั๋ววันนั้นเท่านั้นนะครับคือเขาจะไม่ขายตั๋วล่วงหน้านะฮะเราต้องซื้อตั๋วและต้องดูกันว่าวันนั้นเรือจะออกหรือไม่ออกครับถึงแม้จะมีรอบเรือนะครับระบุชัดเจนนะครับว่าใน1 อาทิตย์เนี่ยไปวันไหนบ้างแต่เราก็ต้องมาลุ้นกันตอนเช้าอีกเหมือนกันครับว่าวันนั้นเนี่ยสถานะของเรือจะออกหรือไม่ออกและจะออกท่าเรือไหนนะฮะซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าลุ้นมากนะครับและแน่นอนนะว่าไปว่ายากแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดไปถึงแล้วขากลับนะครับเรือมาไม่ได้คุณจะต้องค้างอยู่ที่เกาะนั้นนะครับอีกอย่างน้อยๆ2 วันนะซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นตามแผนหรือไม่ไปดูกันครับเขาเรียกขึ้นเรือแล้วนะครับนี่ก็คือเรือ 9:30 ตอนนี้เป็นเวลา 9:22 เขาถึงเพิ่งเรียกขึ้นเรือนะครับแต่ว่าจำนวนคนที่ไปกับเราเนี่ยน้อยมากนะฮะเนี่ยมีคนแค่ประมาณนี้เองนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12รวมเราเป็น14 คนเรือชื่อว่าคุโรชิโอมารุนะครับกระเป๋ามีที่วางข้างล่างนะครับแล้วก็เราก็ต้องไปหาที่อยู่ซึ่งอยู่ที่ไหนแอบมึนนิดหน่อยเนี่ยเรือมันโครงเครงก็คือเขาน่าจะมีที่อยู่เยอะกว่านี้แหละชั้นบนจริงๆน่าจะดูจุได้เยอะอยู่นะแต่เหมือนเรามาวันธรรมดาได้มั้งหรือจริงๆเกาะนี้ก็คงไม่ได้เป็นเกาะฮิตสำหรับคนญี่ปุ่นอยู่แล้วเพราะว่ามันไปยาก3 ชั่วโมงนะครับนั่งเรือโดยประมาณจะไปถึงประมาณเที่ยงนะฮะ10 11 12เที่ยงกว่าเที่ยงครึ่งโอ้ข้างบนมีเป็นแบบที่นั่งเลยนะฮะอันนี้ก็นั่งได้ปกติตอนนี้กำลังออกจากเกาะนะฮะเรือออกเลทนิดหน่อยนะฮะปกติญี่ปุ่นจะตรงเวลามากแต่ว่าเรือเนี้ยออกเลทประมาณ5 นาทีที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวกำลังขับออกจากฮาจิโจจิมะนะครับอย่างที่เขาบอกภูเขาลูกนี้นะครับเหมือนภูเขาไฟฟูจิชื่อก็มีลงท้ายด้วยฟูจิซึ่งก็เหมือนฟูจิจริงๆนะแค่ไม่มีหมวกนะแต่ไม่รู้ว่าฤดูหนาวจะมีหมวกเหมือนฟูจิหรือเปล่าเจอกันทำอะไรครับเปล่าอย่าออก เอาไปสิเดินขึ้นข้างบน ปิวปะ ไม่ปิวไปดูวิวได้แต่ว่าจะมึนๆนิดนึงนี่คือหน้าตาของเกาะโอกาชิมะนะครับที่ทุกคนเห็นฝั่งนู้นเป็นปล่องภูเขาไฟซ้อนภูเขาไฟอีกทีหนึ่งสวยมากและเห็นไหมมันเป็นหน้าผาหมดเลยครับเพราะฉะนั้นท่าเรือมันจะมีอันเดียวซึ่งมันจอดยากนะครับอันนี้เป็นโปสเตอร์เหมือนจะเป็นเกาะทั้งหมดในทะเลโซนนี้มั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะมันจะมีเกาะอยู่โซนนี้เยอะมากนะทุกคนดูดิบนเรือลำนี้นะครับมีตู้กดน้ำเหมือนจะมีอันเดียวเท่าที่ผมเดินสำรวจจนทั่วแล้วน่าจะมีแค่ตู้นี้นะครับห้องน้ำชายสะอาดมี2 โถสบายใจพูดตามตรงนะครับเรือค่อนข้างโครงเครงนะฮะหมายความว่าเมาได้เลยนะควรจะกินยาแก้เมาเรือครับซึ่งเรากินไปแล้วนะแบบโค้งมากเนี่ยแบบเอนตลอดเวลาส่วนใหญ่ก็จะนอนกันเลยขึ้นเรือมา3 ชั่วโมงถึงโอเค
อนนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่เกาะอาโอกาชิมะกันนะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าการเดินทางไปที่นี่นะครับสภาพอากาศคลื่นลมคือเราไม่สามารถคาดเดาได้นะเพราะว่าถึงแม้เราจะออกเรือมาแล้วนะครับแต่เราก็ต้องมาลุ้นอีกนะครับว่าเรือจะเทียบท่าได้ไหมแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยตอนนี้เราก็สบายใจอย่างหนึ่งครับเพราะว่าเรามีประกันการเดินทางชับ Travel Buddy ให้อุ่นใจนะคือทางชับเนี่ยนะครับเขาคิดความคุ้มครองมาเผื่อทุกความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นแล้วนะครับอย่างก่อนเดินทางครับชับก็คุ้มครองให้นะตั้งแต่ก่อนเช็คอินที่เคาน์เตอร์3ชั่วโมงไปจนถึงหลังเดินทางเลยหรือถ้าระหว่างอยู่ต่างประเทศครับแล้วเกิดอุบัติเหตุป่วยขึ้นมาพอเรากลับที่ไทยเนี่ยครับทางชับก็ดูแลค่ารักษาพยาบาลต่อเนื่องให้อีก21วันนะฮะหรือถ้าใครไปเที่ยวแบบครอบครัวนะครับมีทั้งเด็กหรือว่าผู้สูงอายุไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าชับให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเท่ากันทุกช่วงอายุฮะตั้งแต่เด็กเล็ก6เดือนไปจนถึงผู้ใหญ่วัย85ปีและคุ้มครองสูงสุด6ล้านบาทและถ้ามีเหตุไม่คาดฝันครับทำให้ต้องนอนโรงพยาบาลก็ไม่ต้องสำรองจ่ายก่อนนะครับหรือระหว่างเราไปเที่ยวต่างประเทศนานๆนะครับอาจจะแบบห่วงหน้าพะวงหลังกลัวว่าบ้านเราจะเป็นยังไงใช่ไหมแน่นอนว่าทางชับครับคุ้มครองไปถึงบ้านและทรัพย์สินภายในบ้านของเราด้วยนะครับเช่นไฟฟ้าลัดวงจรท่อน้ำแตกหรือว่าโดนงัดแงะขโมยของทางชับคุ้มครองให้ตามแผนประกันที่เราซื้อไว้นะเพราะฉะนั้นใครจะไปเที่ยวไหนครับทำประกันการเดินทางต่างประเทศของชับเอาไว้เลยนะและอย่าลืมนะครับซื้อกับคนที่เรารักด้วยนะฮะกรอกโค้ดของเราด้วยนะครับ GWG 25ย้ำอีกครั้ง GWG 25รับส่วนลด 25% ได้อุ่นใจด้วยได้ความคุ้มค่าด้วยครับส่วนตอนนี้เราไปดูกันนะครับว่าการเทียบท่าที่โหดที่สุดในญี่ปุ่นจะเป็นยังไงเกาะเลยครับทุกคนรอบเกาะเป็นแบบภูเขาหน้าผาหมดเลยมีแค่ตรงนี้ที่เป็นท่าเรือซึ่งเดี๋ยวเราไปกันสแตนด์บายกันเหมือนจะออกข้างบนนะฮะเพราะนั้นเขามีลิฟต์อยู่เราก็ใช้ลิฟต์จึ๊บว้าวคนรอกลับเต็มเลยถึงแล้วนะฮะเราติดต่อไว้แล้วแต่ไม่รู้ว่าคนไหนคือใครอย่างไรเพราะไม่มีเบอร์อะไรกันให้ครับทุกท่าน蒸して食べる弁当อ๋อ山の地熱のところスチームありがとうございますเขามีอันนี้มาให้ด้วยเป็นโต๊ะน่าจะเป็นมื้อเที่ยงเขาเตรียมไว้ให้ไข่ต้มมันหวานใช่ごめんねすいませんให้นี่ครับเขาก็จะเอารถมาส่งคือเราโทรมาจองไว้แล้วแหละคือที่พักเขาบอกว่าที่พักกับเจ้าของรถอ่ะกับบริษัทเราก็เป็นพี่น้องกันเขาก็เลยเหมือนแบบเขาวงจรแล้วก็คนอื่นที่มาก็ฟิลเดียวกันเนี่ยแล้วก็เนี่ยลังคอนเทนเนอร์ที่มาส่งเนี่ยก็คือมาส่งของนะครับเนี่ยคือถ้าฝั่งเนี้ยคลื่นแรงจอดไม่ได้เลยนะครับตรงนี้มันดูแบบขนาดอันนี้มันยังคงเคงเลยโอเคค่าเช่ารถนะครับ 5,500 เยนต่อวันนะฮะมาดูกฎกัน to turn off the light after exiting off เวลาเข้าอุโมงค์ต้องเปิดไฟแล้วปิดไฟและแล้วครับเราก็มาถึงเกาะที่ขึ้นชื่อได้ว่าไปยากที่สุดในญี่ปุ่นจนได้ครับและนี่คือเกาะอาโอกาชิมะฮะต้องบอกว่าเขาเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ถัดออกมาจากเกาะฮาจิโจจิมะนะฮะเป็นหนึ่งในเกาะภูเขาไฟของหมู่เกาะอิสุเหมือนกันครับแต่สิ่งที่ทำให้เกาะนี้มันพิเศษสุดๆครับคือภูมิประเทศฮะมีลักษณะเป็นภูเขาไฟซ้อนด้วยภูเขาไฟอีกทีหนึ่งครับแบบนี้เลยนะส่วนสาเหตุที่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับมันเกิดจากการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟในปี 1785 ครับคือช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับชาวบ้านกว่า300ชีวิตเนี่ยต้องพยายามหนีตายลงเรือนะครับแต่สุดท้ายครับก็มีคนรอดไปถึงเกาะฮาจิโจจิมะได้แค่เพียงครึ่งเดียวครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดครับและจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้นนะครับมันเลยทำให้เกาะแห่งนี้ครับถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้นานถึง50ปีเต็มจนกระทั่งในปี1835ก็ได้มีผู้นำชาวบ้านคนหนึ่งครับเป็นแกนนำรวบรวมผู้คนนะครับและพากันกลับมาฟื้นฟูเกาะบ้านเกิดของพวกเขาได้สำเร็จอีกครั้งจนถึงปัจจุบันนี้นะครับคนบนเกาะนี้มีอยู่แค่ประมาณ100 กว่าคนเท่านั้นเองนะที่นี่ก็เลยขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่มีประชากรน้อยที่สุดในญี่ปุ่นด้วยครับและสำหรับใครครับที่ดูแล้วอยากจะเดินทางมาที่เกาะนี้สักครั้งหนึ่งครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าที่พักบนเกาะครับเขามีแค่ไม่กี่ที่นะครับแถมวิธีเดียวที่จะจองได้คือต้องโทรมาจองเองเท่านั้นนะฮะก็ส่วนใหญ่ครับก็ต้องให้คนที่เขาพูดภาษาญี่ปุ่นได้เนี่ยเป็นคนโทรไปจองให้นะและแนะนำอย่างยิ่งนะครับว่าถ้ามาที่นี่ควรจะเช่ารถขับบนเกาะด้วยครับรวมถึงต้องเตรียมเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับเพราะว่าบนเกาะนี่ส่วนใหญ่ก็ใช้บัตรใช้อะไรไม่ได้นะฮะแต่บนเกาะมีรถให้เช่านะครับแล้วก็มีร้านขายของนะแต่อย่างตอนที่เราโทรไปจองที่พักเนี่ยอาจจะฝากให้ที่พักเนี่ยครับประสานงานเรื่องจองรถเช่าให้เราไปเลยทีเดียวจะได้จบครับอาริงกาโตะโกไซมาโอเคเรียบร้อยนะฮะงงแต่ก็เรียบร้อย คือเราติดต่อมาเช่ารถเรียบร้อยนะครับ 5,500 เยนเขาก็จะมารับตรงท่าเรือเลยซึ่ง
มาถึงอ่ะมันก็จะไม่มีป้ายอะไรบอกหรอกแค่สังเกตเอาเขาจะเดินมาถามว่าใช่พานุพัฒน์สั่งไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพราะว่าคนมามีแค่10กว่าคนเองนะเพราะฉะนั้นก็หากันไม่ยากแล้วก็เมื่อกี้ก็มีคนกลับอีกประมาณเกือบ20 คนมั้งถ้าสังเกตเสียงอะไรวะโอเคถ้าทุกคนเห็นจากภาพมุมสูงจะเห็นว่าเกาะเนี่ยฮะมันจะเป็นภูเขาไฟที่ซ้อนอยู่ในภูเขาไฟทีหนึ่งนะครับของเกาะเนี้ยแล้วตอนเนี้ยที่เราขับรถนะครับเราต้องขับรถขึ้นสันเขาครับคือขอบรอบๆภูเขาไฟชั้นนอกอ่ะแล้วเดี๋ยวไปข้างหน้าครับเนี่ยเป็นโซนที่คนอยู่อาศัยแหละซึ่งเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปจัดการโรงแรมให้เรียบร้อยก่อนหรือว่าจะไปเลยดีแต่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าผ่านโรงแรมเนี่ยอาจจะแวะโรงแรมก่อนถนนจะแคบๆนะฮะเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรเป็นทางเนินขึ้นอย่างเดียวแล้วก็เป็นรถแบบคันเล็กๆเนี่ยถามว่าขับยากไหมก็ใช้ฝีมือในการขับนิดนึงเพราะว่าทางมันเป็นแบบทางขึ้นทางลงเนี่ยแล้วรถก็จะเก่าไม่เสียงอย่างนี้เห็นป่ะนะฮะ แล้วก็จะโอก ผมจะโอกแต่นั่งบนเรือแล้วดีนะกินยาแก้เมาเรือไปนี่ขนาดกินนะเนี่ยถ้าไม่กินนี่โอกไปแล้วถึงแล้วนะฮะเรานอนที่นี่นะครับไคยูเป็นเกสต์เฮาส์นะครับโอเคเมื่อกี้เขาบอกว่าเนี่ยเขาให้สิ่งเหล่านี้มาตอนแรกเราเข้าใจว่าที่อันนี้ไว้กินเลยหรือเปล่าแต่เหมือนไม่ใช่นะคือมันยังแบบสดๆอยู่เลย ไม่หรอก ใช่เนี่ยมันแบบเหมือนต้องเอาไปเนี่ยไข่เขาคิดว่าน่าจะยังไม่ต้มก็คือที่นี่เขาจะใช้เขาเรียกว่าฮิงยะคือมันเป็นแบบเหมือนกับมันเป็นรอยแยกพื้นที่ที่มีไอ้น้ำและก๊าซพุ่งขึ้นมาเขาบอกว่าเป็นความร้อนจากแมกมาใต้ดินก็คือง่ายๆภูเขาไฟนี่ยังปะทุยังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้เป็นภูเขาไฟที่สงบนะฮะเขาก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าฮิงยะสาธารณะเหมือนเราเอาอาหารไปคุกกิ้งได้แล้วบอกว่าไข่และมันหวานที่เอาไปทำที่เนี่ยจะมีรสชาติเฉพาะตัวว้าวออกใกล้ๆกันจะมีโรงอาบน้ำสาธารณะใช้ความร้อนจากฮิงยะด้วยเป็นห้องซาวน่าและสระน้ำอุ่นห้องก็ประมาณนี้นะครับน่ารักดีไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้หรูหราอะไรแต่ก็สบายๆสไตล์เกสต์เฮาส์แล้วออกมาเจอกับแมวส้มนี่มีแมวส้มให้ตัวหนึ่งนะครับเป็นแมวที่อยู่ห่างไกลแผ่นดินใหญ่มากเนี่ยมันได้กลิ่นแบบอารมณ์แบบคล้ายๆกรรมฐานเนาะนี่ก็เป็นรถส่งของนะครับคือเขาขับมาแล้วก็เป็นแบบของ Amazon ของสั่งเงี้ยก็คงอาจจะมาพร้อมเรือแหละแต่อาจจะดีเลย์หน่อยคนที่นี่ก็คือวัฒนธรรมก็คือเขาจะไปกินข้าวตรงฮิงยะคือเราต้องเอาของที่เขาให้ไปประกอบอาหารเองนะฮะซึ่งตอนแรกเราเข้าใจว่าเขาจะทำข้าวไปกินไม่ใช่คือเขาถามว่าเรากินข้าวหรือยังมันให้ไปทำตรงนั้นโอเคงั้นไปกันถึงแล้วนะฮะตรงนี้ก็คือเป็นฮิงยะที่เขาบอกว่ามันใช้ความร้อนจากแมกมานะครับนี่ฮะเขาหินทับไว้เนาะ และด้วยความที่ว่าเกาะอาโอกาชิมะเนี่ยนะครับเป็นภูเขาไฟที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนรู้ไหมครับว่าแทนที่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะกลัวนะครับเขากลับเอาความร้อนจากภูเขาไฟครับมาใช้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะอย่างการเปลี่ยนให้มันกลายมาเป็นหม้อนึ่งธรรมชาติครับคือไอร้อนที่พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินพวกนี้เนี่ยชาวเกาะเขาจะเรียกกันว่าฮิงเกียนะครับก็มันคือไอน้ำและความร้อนจากภูเขาไฟพวยพุ่งขึ้นมาตลอดเวลาครับและเขาจะใช้วิธีการต่อท่อเหล็กลงไปใต้ดินเพื่อดึงเอาไอร้อนพวกนี้ครับขึ้นมาเป็นหม้อนึ่งอาหารให้พวกเราใช้งานกันนะเพราะฉะนั้นครับกิจกรรมไฟบังคับที่ต้องทำตอนมาครับคือซื้อวัตถุดิบอย่างพวกไข่ไก่มันเทศแล้วก็เอามาเรียงใส่ตะแกรงนะครับปิดฝาและปล่อยให้ไอน้ำเนี่ยครับนึ่งอาหารให้เราจนสุกนะครับและนอกจากจะเอามาทำอาหารได้แล้วนะครับเขายังเอาไอน้ำร้อนพวกนี้เนี่ยนะครับมาผลิตเกลือที่เรียกว่าเกลือฮิงเกียด้วยนะเป็นกระบวนการที่มันแบบคราฟมากๆนะครับจนทำให้เกลือของที่นี่ครับกลายเป็นหนึ่งในเกลือที่เป็นแรร์ไอเทมเลยเหนื่อยไหมหรืออาจจะต้องใช้อันนู้นมาอ๋อก็คือเมื่อกี้เราถามคนญี่ปุ่นว่าฉันนานไหมบอกว่า30 นาทีอ๋อ
入れてインしてから一応オープンで。 อ๋อโอเคอาริกาโตโกไซมาสอ๋อก็คือเขาอะอบเป็นแมกมานะครับ30 นาทีนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าระหว่างนี้คุณก็ไปเดินดูมารุยามะมาแล้วเหรอแป๊บนึงเอ้ยว่ะว้าวนี่ควรเอาหินทับไว้ปะมันอาจจะแบบโผล่ขึ้นมาแล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ไว้จับนะจะได้ไม่ร้อนแนวเหล่านี้นะครับรอฟุกนะครับเผื่อมีคนใดเมตตานะครับระหว่างที่รอสุกนะครึ่งชั่วโมงก็เราจะเดินไปดูภูเขามารุยามะก็คือจริงๆก็คือตรงนี้แหละมันเป็นปากปล่องอันจิ๋วอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเดินดูภูเขาไฟไม่มีห้องน้ำด้วยมีไหมห้องน้ำมีห้องน้ำมีตู้กดน้ำด้วยสุดยอดตู้กดน้ำที่ขวดตัวอย่างไม่มีน้ำนะครับปกติเราจะเห็นแบบเต็มๆที่มันยังไม่แกะอันนี้คือเขาต้องเอาอันที่แกะแล้วนะฮะมาเป็นตัวอย่างไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะเหมือนมันน่าจะมีไม่เยอะก็ต้องกินจนหมดมั้งเดี๋ยวเรามาดูไข่ต้มก่อนนะฮะไข่ต้มไว้อันไหนนะไม่มีใครโอ้ร้อนจี Thank you teacher See you again นี่ฮะนี่คือเตานะก็ Please wash after use if it become dirty นะครับถ้ามันตกกระปรกก็ล้างให้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็ห้ามให้อาหารแมวเขียนไว้เลยที่เราเห็นนี่มันเป็นใช้ความร้อนจากธรรมชาติหมดเลยนะครับในการทำ Amazing หิ่งห้อยร้อนจีตรงนี้ก็เป็นจุดที่มานั่งกินข้าวได้นะฮะโอ้ร้อนไข่ยังร้อนเลยคือทำเสร็จไม่รู้อะไรกินได้บ้าง ไส้กรอกกินได้ชัวร์ ไข่นี่ ปลากินได้ชัวร์ เขาบอกว่ามันจะมีรสชาติเฉพาะของมันด้วยนะนี่ฮะไข่ประมาณนี้ก็คือต้มสุกหมดนะอร่อยจังไข่ต้มแมกมาเป็นไงล่ะบ้าบอ เหมือนมันจะเค็มขึ้นมานิดนึงจากไข่ต้มปกตินิดเดียวนะไม่ได้เยอะ ดูมันหวานนะครับโอ้ดีบนเกาะมันมีให้แช่น้ำนะครับแล้วก็มีซาวน่าซึ่งน่าจะเป็นที่นี่แหละแล้วก็เขาใช้ความร้อนจากผู้ที่บอกก็คือแมกมานะอันนี้เป็นออนเซ็นนะฮะเขาบอกว่า very warm onsen we in a camping take me aside 11 เดือน 5เหมือนมีคนมาบอกปะเหมือนมีคนอยากแช่แล้วแบบเป็นชาวต่างชาติอะ very warm onsen บอกว่า we are camping อะไรก็ไม่รู้เหมือนประมาณว่าเรามาแคมปิ้งกันแล้วเราอยากแช่ออนเซ็นมากได้โปรดเปิดแล้วอะไรนะหรือให้สัญญาณว่ามันบอกฉันว่าเปิดเหมือนประมาณว่าเขาน่าจะมาแคมปิ้งอยู่ที่นี่แหละแล้วเดาว่าเป็นชาวต่างชาติคืออยากใช้ อยากแช่แปะไว้เผื่อผ่านมาเห็นเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่าบนเกาะนี่คือคนบนเกาะนี่น่าจะอยู่แบบสงบมากอะประชากรบนเกาะปัจจุบันนะครับประมาณ100 กว่าคน170อะไรเงี้ย150 170นะครับอย่างที่ทุกคนได้ฟังข้อมูลมาแล้วเนาะว่าเคยเป็นเกาะร้างมาก่อนก็คือตอนที่ภูเขาไฟระเบิดอะแล้วคนเสียชีวิตไปครึ่งเกาะแล้วเขาต้องอพยพออกอะ
คือสุดท้ายผมชอบนับถือมากนะเขาอยากกลับมาอยู่บ้านเกิดอะมีผู้นำทุกคนกลับมาอยู่แล้วก็มาตั้งรกรากใหม่เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวนะครับ ซึ่งตอนอาจจะต้องอาจจะต้องรีบไปตอนนี้ ไฮกิ้งด้วยนิดนึงโอเครีบไป แล้วรู้กันไหมครับว่าทำไมเกาะนี้มันถึงมีรูปร่างเป็นภูเขาไฟซ้อนภูเขาไฟแบบนี้คืองี้ครับสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่บนเกาะนี้ครับจะมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะกว้างๆครับมีทะเลสาบตั้งอยู่ด้วยนะและก่อนที่จะเกิดการปะทุครั้งใหญ่ในปี 1785 นะครับจริงๆมันเริ่มมีสัญญาณมาตั้งแต่ช่วงปี 1780 แล้วมันเริ่มมีการแผ่นดินไหวรัวๆนะครับเกิดปล่องภูเขาไฟใหม่นะฮะมีไอ้น้ำพุ่งขึ้นมาและเริ่มมีเท่าฐานหินกับภูเขาไฟเนี่ยร่วงหล่นลงมาครับและในช่วงปี 1783 ครับจนถึง 1785 เนี่ยลาวาก็เริ่มไหลทะลักออกมาทับถมกันอย่างต่อเนื่องครับจนแผ่นดินเนี่ยมันเริ่มดันตัวสูงขึ้นเรื่อยๆครับกลายเป็นกรวยภูเขาไฟมารุยามะขึ้นมาตรงกลางนั่นเองและในที่สุดนะครับปี 1785 ครับก็เกิดการปะทุครั้งใหญ่ที่สุดขึ้นฮะก็นั่นแหละครับเวลาผ่านไปนับร้อยปีทั่วทั้งภูเขามารุยามะเนี่ยนะครับก็ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้จนเขาตั้งฉายาให้เป็นพุดดิ้งชาเขียวยักษ์ที่ตั้งอยู่กลางเกาะฮะและถ้าเราอยากเห็นวิวของเกาะนี้ในมุมที่สวยที่สุดนะครับเรียกว่าสูงที่สุดดีกว่านะก็จุดนี้ครับมีชื่อว่าโอทมบุนะฮะเป็นจุดที่ตั้งอยู่บนขอบปากปล่องภูเขาไฟชั้นนอกครับมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 423 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลซึ่งการจะขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเราสามารถเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางในป่าได้เลยนะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีก็ถึงยอดฮะมันมีตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรโจมันเป็นแบบว่าเลี้ยงคุโรเกะวากิวคือเลี้ยงเนื้อวัวนะครับไว้ขายเนี่ยแหละแต่เหมือนเราขับมาถึงไม่มีวัวแล้วไม่มีทุ่งหญ้าแล้วด้วยเป็นอะไรขึ้นหมดแล้วเหมือนเขาตรงนี้มีข้อกั้นแต่ไม่มีวัวก็คือไปหมดแล้วมี2 อย่างขายหมดแล้วแม่ก็เลิกทำแล้วเหนื่อยบอกว่ากิจการแบบวัวมันเหนื่อยสรุปคือข้อมูลเก่าแต่ในรูปอ่ะมันจะเป็นแบบทุ่งหญ้ากว้างๆครับเนินๆก็หันไปเห็นทะเลใช่ตอนนี้คือเป็นต้นไม้อะไรขึ้นแล้วก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยขึ้นสูงเนี่ยไม่มีวัวแล้วแม้แต่ตัวเดียวก็คือเลิกกิจการเพราะตอนแรกก็เปิดแบบดูเขาเขียนว่า close เหมือนกันก็คือสรุปแล้วคือหมดตรงนี้จะเป็นเดินไปจุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของเกาะนะครับก็จะเห็นวิวทั้งหมดแต่ว่ามันมีเป็นคำภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าห้ามอยู่ไม่แน่ใจว่าห้ามอะไรเดี๋ยวขอแปลแป๊บนึงอาจจะห้ามรถเข้าเฉยๆหรือเปล่าไม่ชัวร์เขาแค่เขียนว่าไม่อนุญาตให้ใช้ยานพาหนะนะครับก็คือให้เดินเข้าไปว่างั้นเถอะเข้ามาแล้วนะฮะเมื่อกี้ฝนเพิ่งตกก็จะเปียกๆนิดหน่อยชุ่มฉ่ำนะเอาล่ะแต่ตอนนี้มีแสงควรมาตอนมีแสงนั้นดึกๆไม่น่าเดินเท่าไหร่โอ้ธรรมชาติมากได้ยินปะจริงๆเมื่อกี้เราเห็นสถานีตำรวจเนาะแล้วก็มีรถตำรวจจอดอยู่1 คันเราก็เลยเซิร์ชข้อมูลว่าแบบบนเกาะนี้มีตำรวจอยู่เยอะไหมก็ปรากฏว่าข้อมูลบอกว่ามี1 คนน่าจะเป็นฟีลแบบส่งมาอยู่อะถ้าใครเคยดูซีรีส์เรื่องฮันนิบาลอะหรือว่าอ่านการ์ตูนอะที่มันจะมีตำรวจส่งไปอยู่หมู่บ้านที่แบบไกลอยู่หลังเขาเลยอะแต่ว่ามีแค่คนเดียวนะส่งไปอยู่แล้วบนเกาะก็มีคลินิกเนาะใช่มีคลินิกแต่ถ้าเป็นแบบเรื่องใหญ่เขาจะเป็นเฮลิคอปเตอร์มารับแล้วก็เด็กโรงเรียนเป็นยังไงฮะมีโรงเรียนก็คือตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมต้นแต่ว่าถ้าหลังมัธยมต้นก็คือต้องกลับเข้าไปเรียนในเมืองไม่ก็ไปอยู่ที่เกาะฮาจิโจจิมะที่เราไปนอนมาก่อนหน้านี้จะอันนี้กว่าแล้วก็เจอโทริอิอะไรครับเนี่ยอันนี้เหมือน เหมือนในหนังสยองขวัญญี่ปุ่นเหมือนกันนะเขาบอกว่าใช้เวลาเดินประมาณ 15-30 นาทีคืออาจจะแล้วแต่สปีดของเรานะครับโอ้แต่บันไดเขาทำดีนะทางราบสูงมากอีก60 เมตรแล้วเขาบอกข้างหน้าเอาล่ะไปยังไม่ถึงอีกมีบันไดอย่างดีเพราะว่าตรงนี้คือจุดชมวิวสูงสุดของเกาะสูงสุดจริงด้วยว้าวโอ้โห
เห็นเป็นภูเขาไฟซ้อนภูเขาไฟผมเดาว่านี่จะเป็นทางขึ้นศาลเจ้านะครับแต่ว่าเป็นทางเก่าเพราะว่าทางปัจจุบันเหมือนมันมีถนนไปถึงได้เลยทางขึ้นศาลเจ้าของฉันโดนรถปิดทางหมดแล้วนะฮะทางขึ้นศาลเจ้าถูกปิดไปแล้วแต่เดี๋ยวลองขับอ้อมอีกทางหนึ่งไปรษณีย์บนเกาะนะครับปิดเพราะว่าปิดเที่ยงปิดเร็วมากยังมีตู้โทรศัพท์อยู่เลยโอเคมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าข้างหน้าเป็นป่าก็เดินไปเรื่อยๆจะเจอศาลเจ้าก็ลองดูขับมาทางถนนบางสุดมันก็จะแบบบางจุดจะเป็นแบบว่าเลนเดียวเลยอะแคบๆขับยากนะครับงงด้วยแต่ว่าเขาก็มีทุกอย่างนะสถานีตำรวจสนามเด็กเล่นโรงเรียนก็คือจริงๆก็อยู่ที่นี่ได้เลยแต่ว่าไม่รู้สิก็เหงานิดนึงอะเหนื่อยเหมือนกันนะ ทางขึ้นแล้วขึ้นอีก และจุดที่คนเขานิยมมาดูดาวกันมากที่สุดเลยนะครับก็คือตรงนี้เลยครับสวนสาธารณะจุดชมวิวโอยามะโดยกิมมิกน่ารักนะครับของตรงนี้ก็คือพื้นที่ตรงกลางลานนะครับเขาจะปูด้วยโมเสกกระเบื้องสีฟ้าทรงกลมซึ่งดูคล้ายกับแผนที่โลกเอาไว้ด้วยนู้นที่เราไปเมื่อกี้มีทางเดินต่อตรงนี้เห็นปล่องภูเขาไฟตรงกลางสวยกว่าอันนู้นนะเพราะมันเห็นด้านข้างๆที่มันยังมีต้นไม้อะอันนู้นมันจะไม่ค่อยเห็นต้นไม้แล้วอะทางขึ้นอีกแล้ว โอ้ป่ารกร้างโอ้ยเจอแล้วโอ้โหเอ๊ะใช่ป่าวะใช่โอ้ยทุกคนเก่ามาก และถึงแม้ว่าเราจะรู้กันดีนะครับว่าการปะทุของภูเขาไฟครับมันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับแต่สำหรับเกาะเล็กๆกลางทะเลแบบนี้แน่นอนว่าผู้คนเนี่ยต้องมีเรื่องเล่าและความเชื่อที่ส่งต่อกันมาฮะชาวเกาะบางส่วนเนี่ยนะครับเขามีความเชื่อกันว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟครับอาจเกี่ยวข้องกับความแค้นของวิญญาณชายคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าอาซาโนะสุเกะครับก็ต้องย้อนกลับไปนะครับประมาณปี 1757 นะฮะหรือราวๆ28 ปีก่อนภูเขาไฟจะปะทุเนี่ยว่ากันว่าอาซาโนะสุเกะเนี่ยนะครับเป็นชายหนุ่มที่อาศัยอยู่บนเกาะและเขาเนี่ยได้ตกหลุมรักกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโอซึเนะฮะแต่ความรักครั้งนี้ครับกลับไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวหรือว่าผู้ใหญ่บนเกาะเลยฮะทั้งสองคนเนี่ยก็เลยถูกบังคับให้ต้องแยกกันและหลังจากนั้นครับก็มีเรื่องเล่าว่าโอซึเนะเนี่ยนะครับตัดสินใจจบชีวิตตัวเองครับส่วนอาซาโนะสุเกะครับก็เสียสติไปเลยและจากทั้งความเสียใจแล้วก็ความแค้นครับเขาจึงหยิบขวานออกมาไล่ทำร้ายชาวบ้านจนมีผู้เสียชีวิตหลายคนก่อนที่ตัวเขาเองครับจะกระโดดน้ำจบชีวิตตัวเองตามไปเหมือนกันและหลังจากเวลาผ่านไปหลายสิบปีนะครับพอภูเขาไฟบนเกาะเริ่มเกิดปะทุขึ้นอีกครั้งหลังจากสงบมานานมากใช่ไหมผู้คนบนเกาะบางส่วนก็เลยเริ่มเชื่อกันนะครับว่านี่อาจจะเป็นคำสาปหรือว่าความอาฆาตของวิญญาณอาซาโนะสุเกะหลังจากนั้นครับชาวบ้านก็กลับมาอาศัยอยู่บนเกาะนี้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมหลังจากที่อพยพไปก็ได้มีการสร้างศาลเจ้าขึ้นมาแห่งหนึ่งครับเพื่อปลอบวิญญาณของชายคนนี้ให้สงบลงและที่นี่ก็คือศาลเจ้าโทไดโชนั่นเองนะฮะแล้วพอเวลาผ่านไปหลายร้อยปีครับจากเดิมที่เคยเป็นเรื่องน่ากลัวครับศาลเจ้าแห่งนี้ครับกลับค่อยๆกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนเนี่ยมาขอพรเรื่องของความรักแทนเพราะเชื่อว่าชายที่เคยผิดหวังเรื่องความรักมากที่สุดอาจจะเป็นคนที่เข้าใจความเจ็บปวดของคนที่มีความรักและอาจช่วยคนที่มาขอพรที่นี่สมหวังในความรักนั่นเองแต่สภาพจริงของศาลเจ้าในปัจจุบันก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับแทบจะเรียกได้ว่าเป็นศาลเจ้าร้างไปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าศาลเจ้าเนี้ยถูกสร้างตอนปีที่กลุ่มชาวบ้านนะฮะชาวเกาะอาโกชิมะย้ายกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเขาก็สร้างที่นี่ขึ้นก็เขาบอกว่าที่ใช้กักขังวิญญาณนะตามความเชื่อเขานะคนที่แบบเหมือนบุคคลที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ระเบิดภูเขาไฟอะไรเงี้ยแต่แบบพล็อตนี่คือหนังสยองขวัญเลยอะความเชื่อเขาความโกรธแค้นของคนคนหนึ่งเหมือนไม่มีใครดูแลแล้วอะแบบปกติน่าจะเป็นแบบศาลเจ้าน่าจะเป็นที่อยู่ของคนที่ดูแลศาลเจ้าอันนี้ก็ปล่อยล้างแล้วอะโอ้เขาปิดหมดแล้วเขาเก็บหมดแล้วด้วยปิดไม่ให้ดูเลยทั้งนั้นแล้วก็โทริพังนะครับหมดเลยตรงข้างบนยังมีสลัก
ไม้หลงเหลืออยู่ อันนี้น่าจะเชื่อมไปข้างล่างที่เรามาตอนแรกจำได้ไหมแล้วมีโทริอิอยู่ข้างล่างอันนี้คือทางน่าจะเป็นทางขึ้นดั้งเดิมนะครับแต่ว่าไม่ควรนะชันมากแล้วก็หญ้ารกไปหมดนะฮะตามจริงก็คือไม่ต้องมาก็ได้ครับมันรกร้างไม่หมดแล้วแต่อย่างที่ทุกคนได้ฟังนะครับเรื่องราวตำนานของศาลเจ้านี่เนาะก็เกี่ยวกับห้องความรักอีกแล้วความรักและความแค้นโอ๊ยนั่นแหละโอเคโอ๊ยโหแรงมากผมขอโทษครับไปแล้วครับไหนนก หรือเปิดเทป อยู่ในนี้แหละบินไปแล้วเฮ้ยผมว่าจุดชมวิวอันนี้สวยกว่าอันนู้นมันไม่มีอะไรมาขวางอันนู้นสูงสุดจริงฮะแต่ตรงนี้เห็นมุมที่สวยกว่าทำไมนะฮะนกแต่ละตัวร้องไม่เหมือนกันมีหลายนกผมว่าเดี๋ยวฝนจะตกอีกรอบแล้วดูทรงแล้วรีบไปดีกว่าเข้าห้องก่อนตรงนี้จะเป็นสุสานบนเกาะนะฮะก็มีไม่เยอะเนาะไม่เยอะ อ๋อเยอะนี่หว่าข้างหน้าเต็มเลย5 โมงเพลงดังเหมือนแผ่นดินใหญ่เลยเหมือนกันเป๊ะก็ข้างหน้าเรานั่นคือโรงเรียนนะครับที่เราบอกว่าโรงเรียนสวยนะเนี่ยเด็กๆเป็นเพื่อนกันนะฮะ3 คนนะครับทั้งชั้นไม่ใช่หรอกแต่คนก็อยู่100 กว่าคนก็น่าจะเพื่อนไม่เยอะมากถึงแล้วครับที่พักของเราเดี๋ยวเราจะพักก่อนแล้วก็มื้อเย็นนะครับกินที่พักเลยที่พักคือมีให้3 มื้อครับก็คือมื้อหนึ่งที่เราไปฮิงยาใช่ไหมใช่แล้วก็มื้อเย็นที่นี่แล้วก็มื้อเช้าพรุ่งนี้ครับ3 มื้อนะฮะราคาคนละ 12,000 เยนนะครับต้องโทรมาจองเป็นภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับยากมากสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ตอนเนี้ยเจ้าของเกสต์เฮาส์เขาทำกับข้าวอยู่หอมเลยน่ากินเดี๋ยวรอไปกินข้าวกันว่าเขาจะทำอะไรให้เรากินกันบนเกาะนี้ฮะน่ากินนะดูสิมีซาซิมินะครับมีไก่ที่เหลือเป็นผักนะครับมีซุปทูน่าดีมากเลย เนาะแบบนุ่มแบบละลายอ่ะมะเขือม่วงเอ็กซ์เลยเรียกแผ่นต้องถึงนี่แหละจอดกินเข้าห้องน้ำอยู่เราได้ยินเหมือนเรียกให้กินข้าวได้ยินหมดเด็กๆกินข้าว กินข้าวจ้าฟิลนั้นเขาดูอภิเษกกันมากทุกมื้ออาหารมีแขกเข้าพักประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 คนรวมเราไม่ได้เยอะมากกินข้าวเรียบร้อยนะฮะมืดแล้วจริงๆถ้าใครชอบดาวเนาะควรออกไปดูครับเพราะว่าเกาะที่อยู่ห่างเมืองมากๆเงี้ยจะเห็นดาวชัดมากนะครับตอนนี้ข้างนอกมืดตึ๊ดตื้อห้องน้ำนะครับแบ่งเป็นชายหญิงมีห้องอาบน้ำ1 ห้องทำธุระส่วนตัวปัสสาวะอุจจาระ1นะครับก็คือแยกกันก็คือเอาง่ายๆห้องน้ำชายมี2 ห้องเป็นห้องอาบน้ำกับห้องทำธุระส่วนตัวห้องผู้หญิงก็มี2 ห้องเหมือนกันก็ยังคุยกันขำอยู่เลยโอเคเราไปอาบน้ำกันดีกว่าอรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตอนนี้7:30นะครับก็เป็นเวลากินข้าวของเขาแล้วเขาบอกว่ากินข้าว7:30แล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คเรามาลุ้นกันนะครับว่าในเว็บไซต์วันนี้เรือจะโอเปเรตไหมนะเพราะว่าถ้าเรือไม่โอเปเรชั่นเราก็จะต้องค้างอยู่ที่นี่อีก2 คืนเพราะว่ามันมีเรือกลับจริงๆคือมีวันนี้ใช่ไหมแล้วมีอีกทีก็คืออีก2 วันเราก็เข้ามันจะมีเว็บไซต์ Island Access Metro Operation
ตะแดนนี่นะฮะก็เข้าเว็บก็คือวันนี้เรือออกนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็คิดว่าน่าจะมาถึงนี่ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ก็เราก็มีเวลาไปสแตนบายรอได้เลยนะเย้ได้กลับบ้านตามแพลนนะครับว้าวข้าวเช้าน่ารักมากเป็นสปาเกตตี้นะครับแล้วก็มีขนมปังแล้วก็มีไข่ซุปข้าวโพดเหรอ Morning มัมすみませんเช็คนี่ฮะ 24,000 เยนนะครับคนละ 12,000 เยนรวมอาหาร 3 มื้อนะครับเช็คเอาท์ 9 โมงเช้าเช้า 7 โมงครึ่งครับอาริงโตโกไซมาอาริโตไซมาสไปกับคุณเจ้าของบ้านเรียบร้อยนะก็เรือจะมาตอนเที่ยงครึ่งฮะตอนเที่ยงต้องเอารถไปคืนตามเวลาที่คุยกันเที่ยงไปซื้อตั๋วก่อนเพราะนั้นจะมีเวลาอีกประมาณ10 11 12 3 ชั่วโมงนะครับก็มีเวลาสำรวจเกาะเพิ่มเติมโอเคครับเรามาดูนะครับสาธารณูปโภคของเกาะอันนี้คือปั๊มน้ำมันนะฮะเล็กๆมี2หัวนะตรงข้ามเราเป็นร้านซ่อมรถนะครับคือผมไม่รู้ว่าเขาซ่อมอะไรบ้างแต่เขาเขียนว่าเป็นรีแพร์ช็อปนะครับแล้วก็เหมือนขวาบนตรงนั้นจะเป็นร้านขายของแห่งเดียวบนเกาะมีตู้กดน้ำอุ๊ยมีกาแฟนี่แหละที่ฉันต้องการกาแฟดำพอดีคุณป้าเขาไม่ให้ถ่ายนะคือไม่รู้ว่าไม่ให้ถ่ายหรือเปล่าแต่เขาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรแต่เขาเฟรนลี่นะก็คือเป็นคุณป้าคนหนึ่งก็คือเอาง่ายๆเป็นร้านของชำเป็นร้านของชำแบบชาวบ้านข้างในก็คือขายทุกอย่างของที่ระลึกมันมีของที่ระลึกด้วยปะเมื่อกี้มีโปสการ์ดอยากได้ไปดูได้ไหมนี่ฮะโปสการ์ดรูปเกาะนะครับซึ่งผมคิดว่าควรซื้อเพราะว่าผมไม่น่าจะได้กลับมาอีกมันมายากเกินนี่เป็นกระเป๋าผ้านะครับซึ่งลายก็จะเป็นแบบพวกสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเกาะนี้ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยสัญลักษณ์แห่งการกลับมามีปลาบินมีต้นไม้เนี่ยที่ต้นสนใช่ไหมซูชิของภูเขาไฟซื้อไว้เป็นที่ระลึกนะนี่แล้วก็มีไกด์แมปนะครับซึ่งเกาะมันมีแค่นี้แหละแต่ว่าแบบเขาทำเองน่ารักดีแล้วก็นี่ก็แจกฟรีนะฮะเมื่อกี้พี่ถามมาว่าเขาก็บอกว่าโดโซะก็เลยบอกว่าไม่กินครับโดโซะมันเป็นขนมแต่เปล่าโดโซะหมายถึงเชิญนะแล้วกลางคืนโหดูดิเขาถ่ายทางช้างเผือกกันได้อย่างนี้เลยคือมันเห็นดาวชัดมากครับแต่เมื่อคืนเรานอนนะไอตรงลานกิจกรรมที่เราไปเมื่อวานนี่ไงมันจะเป็นจุดที่ไว้ดูดาวทางอะไรครับเนี่ยเมื่อกี้ได้เจอคุณตำรวจแล้วนะครับคุณตำรวจคนเดียวของเกาะก็คือเมื่อกี้เขาเฝ้าตรงทางเข้าลานจอดฮอคุณตำรวจเขานั่งเฝ้าอยู่แล้วก็คือเหมือนฮอน่าจะมาจอดเร็วๆนี้มั้งอันนี้เดานะเขาก็เลยต้องมาสแตนบายนะครับเนี่ยแล้วเราต้องเดินไปไหนเดินไปศาลเจ้าคือผมจะเดินไปศาลเจ้าแต่มันต้องทะลุอันนู้นปะโอเคอันนี้ก็ต้องเข้าใจมาเขาบอกว่ารอเฮลิคอปเตอร์มาจอดก่อนก็คือ10:10ก็คืออีกประมาณ15 นาทีเขาให้รอก่อนเดี๋ยวมาเสร็จปุ๊บแล้วเราสามารถเดินผ่านได้ตอนนี้ยังไปไม่ได้แค่นั้นเองอันนี้เป็นวิธีเดินทางอีกวิธีหนึ่งนะในการมาเกาะนี้นะครับที่สะดวกที่สุดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการมาถึงสูงที่สุดเจ
ที่มากับเรากลับพอที่นอนห้องข้างๆเราอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นั่งได้ตั้ง9คนเฮลิคอปเตอร์ขามาเห็นมา6คนนะครับแต่ว่าตอนกลับ 9 แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เต็มนะเนี่ยนะฮะถ้าใครอยากรู้ราคาเฮลิคอปเตอร์นะครับขึ้นอยู่ตอนนี้ครับนี่ก็สามารถไปดูกันได้นะฮะโอเคเราเดินไปศาลเจ้ากันซึ่งศาลเจ้าเนี้ยเขาสร้างเพื่อขอบคุณเทพแห่งการเดินเรือนะครับในตอนที่แบบเขาอพยพกลับมาที่นี่ใช่ไหมเขามีการแบบขอพรเทพแล้วก็แบบว่าให้แบบว่าเรือมาถึงได้ปลอดภัยเพราะต้องยอมรับว่าสมัยก่อนการเขาเรียกว่าอะไรการเดินทางทางทะเลก็ยังไม่ได้แบบดีเท่าทุกวันนี้แล้วการเดินทางมาเกาะนี้มันมายากมากนะครับมันเป็นแบบน้ำเชี่ยวแบบมรสุมนู่นนั่นนี่แต่ปรากฏว่าเรือทุกลำมาปลอดภัยหมดเขาก็เลยมาสร้างศาลเจ้าขอบคุณนะครับถึงแล้วนะครับหน้าทางเข้าโอ้โห มาแนวนี้อีกแล้วแนวหนังสยองขวัญและมีโทรอิชั้นที่2พื้นเหมือนถูกออกแบบให้สะดุดนะฮะตะปุ่มตะป่ำมากและโทริอิที่3ซึ่งเป็นไม้ผุพังหมดแล้วนะฮะเป็นศาลเจ้าที่ดูร้างมีเท่านี้เหรออ๋อเขาไม่ได้มีอะไรให้ดูข้างในเหรอดูบ่อน้ำสิอยากได้อย่างเงี้ยให้มีต้นที่ขึ้นที่บ้านมันสวยเรื่องศาลเจ้าเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ทำข้อมูลมานี่คือผมเซิร์ชเพิ่มนะเขาบอกว่าการที่ศาลเจ้านี้ตั้งอยู่ติดกับสนามจอดเฮลิคอปเตอร์ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมหลักเพียงหนึ่งเดียวในปัจจุบันที่พึ่งพาได้มากกว่าเรือใช่เพราะว่าเรือเออร์เรอร์สูงมากมันเลยดูมีความหมายมากๆเหมือนเทพเจ้ายังคงทำหน้าที่คุ้มครองทุกการเดินทางเข้าออกของเกาะนี้อยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเองอะไรครับเนี่ยมันมีความลับที่อยู่นี่คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือโฮโกระค่ะเป็นศาลเจ้าจำลองขนาดเล็กก็คือมีเทพ4 องค์อ๋อเหมือนเขาเขียนอยู่เรื่องเทพ4 องค์แล้วทำไมระหว่างทางต้องมีขวดทิ้งไว้ด้วยอ๋อหรือว่านี่เอามาถวายปะเนี่ยมีเหมือนโทริอิแล้วก็ส่วนที่เราเห็นเป็นขวดเหล้าขวดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตามความเชื่อชินโตเนี่ยก็คือการเอาเหล้ามาถวายเป็นการแบบเขาเรียกให้ความเคารพสูงสุดนะฮะขอพรให้เดินทางปลอดภัยไปแบบว่าใช้บูชาเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยข้างหน้าคือศาลเจ้าใช่ไหมครับทางที่เราเข้าไปเมื่อกี้คือทางนี้ซึ่งดูจากภายนอกก็เหมือนจะเป็นทางแต่ก็ไม่เชิงและตรงข้ามก็ยังมีทางอีกแล้วถ้าเปิดแบบเจออะไรรู้ป่ะคำว่า uncover toilet ก็คือแปลว่าอันเนี้ยคือห้องน้ำคือส้วมนะฮะส้วมแบบไม่มีอะไรกันเมื่อกี้เปิดแมปดูแล้วน่าจะไปทะลุบ้านข้างล่างเฉยๆนะฮะซึ่งจริงเดินถนนปกติก็ได้แล้วก็ไม่ใช่บ้านเราด้วยเราไม่จำเป็นต้องไปก็ได้เดี๋ยวข้างๆมันจะมีเหมือนเป็นแพลตฟอร์มชมวิวนะครับอีกจุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวที่3นะครับคือเมื่อวานเราไปมา2จุดใช่ไหมจุดที่สูงสุดแล้วก็จุดที่ผมบอกว่าสวยเดี๋ยวมันมีอีกจุดหนึ่งมั้งอยู่ในแมปนะก็เรียกได้ว่าเราไปแทบจะครบอะทั้งเกาะเพราะเกาะมันเล็กมากนะครับแต่ว่ามันสวยมากมันน่าทึ่งมากส่วนตรงนี้เป็นสุสานที่พังหมดแล้วแง่ตรงเมื่อกี้มาเชื่อมกับบ้านหลังนี้ซึ่งไม่รู้คืออะไรแต่ดูไม่เป็นบ้านเท่าไหร่อ่ะดูเป็นเหมือนที่สำหรับดูแลศาลเจ้าเหรออ๋อห้ามลงไปข้างล่างไปไหนครับเนี่ยเฉพาะคนได้รับอนุญาตเท่านั้นนะฮะดูไม่น่าไปอยู่แล้วนะครับอย่าไปเลยตรงนี้เป็นอีกจุดชมวิวนะครับนี่เขาทำเอาไว้ให้ดูอย่างสวยงามฮึบเห็นอะไรนั้นก็เห็นทะเลนะสิว้าวโอ้หน้าผาสูงมากกำลังคิดอยู่ว่าจะกลับไปจุดชมวิวเมื่อวานอันที่2ที่ไม่ใช่อันสูงสุดที่เราไปแล้วมันมืดๆ
คิดว่าตอนนี้มันมีแสงเยอะกว่าเลยคิดว่าเดี๋ยวลองกลับไปอีกรอบถึงแม้เมฆบังหมดแล้วก็ตามเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วเราก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อมาตะโกนว่าวิลสันว้าวพระเจ้าเอาแดดมาให้ผมหน่อยเฮ้ยจะมาแล้วไปสแตนบายก่อนแดดออกแล้วนะฮะโอ้โหตรงนี้ก็สวยมากเรียบร้อยครับภารกิจนะครับถ่ายตอนที่แสงลงนะเพราะตอนนี้มันมีเมฆแบบขยับผ่านเหนือเกาะอยู่ตลอดเวลานะฮะแต่ว่าเราถ่ายได้เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวสุดท้ายแล้วก็จะไปท่าเรือนะครับก็ยังลุ้นอยู่นิดหน่อยเพราะว่านะตราบใดยังไม่ขึ้นเรือเราก็ยังไม่สบายใจนะโอเคเดี๋ยวเราไป2 จุดสุดท้ายกันครับและเราจะไปจุดชมวิวนะฮะที่มันชื่อว่านากานาวะโชลุกเอาแต่เหมือนเขาไม่ให้เข้ามั้งฮะอันนี้ถ้าผมเข้าใจถูกต้องนะเพราะมันติดป้ายอยู่ตรงนี้มันไม่น่าจะมีตรงอื่นแล้วเนี่ยฮะเขาเขียนว่า no entry นะครับ authorized personal only เพราะฉะนั้นเราจะไม่เข้านะครับเพราะเขาไม่ให้เข้างั้นเอาเป็นว่าเราหมดแล้วนะครับจุดทั้งหมดตอนนี้เราก็จะไปที่ท่าเรือนะครับเพื่อไปดูเรือกลับกันโกที่ตอนนี้ถึงที่ซื้อตั๋วแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วเรือก่อนเขาเล่าเรื่องท่าเรือนะ1982 1964นี่คืออะไรอ่ะตอนอพยพกลับมาเหรอตั๋วเรียบร้อยไหมครับซื้อตั๋วเรียบร้อยไหมราคาเท่าเดิมไหมเท่าเดิมโอเคตอนนี้เรือมาแล้วนะฮะอยู่นู่นชี้ไปปูนนะโอเคเรารถไปคืนกันโอเคอาริกาโตโกไซมาสคือรถเรียบร้อยแล้วนะครับเราโชคดีมากทั้งขาไปขากลับไม่มีเรือยกเลิกเลยนะครับทุกอย่าง complete 100% นะฮะโอ้ยเวลาเรือจอดมันโยกมากเลยเห็นปะนี่คือวันที่ออกได้นะแปลว่าวันที่ออกไม่ได้น่าจะแบบหนักกว่านี้เยอะมันน่าจะแบบฟึ่มเลยขากลับ11 คนรวมพวกเราแล้วนะครับส่วนใหญ่มาถือเป็นตกปลามาแต่ว่าที่นี่เด็ดจริงเรื่องตกปลาเพราะบอกว่ารอบๆนี้ปลาเยอะมากปลาชุกๆโอเคอยู่บนเรือแล้วนะฮะเขามีเรื่องเล่าเหมือนว่าเนี่ยก็คือในแต่ละยุคเนี่ยโชวะที่39เขาเล่าเรื่องเรือนะว่าแบบเกาะนี้มันเป็นหน้าผาสูงล้อมรอบใช่ไหมเขาบอกว่าสูงกว่า200 เมตรและเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นเกาะที่เข้าถึงได้ยากสำหรับเรือเดินสมุทรนะฮะเขาบอกในแง่มุมของชีวิตบนเกาะเนี่ยตั้งแต่เสบียงเชื้อเพลิงไปจนถึงวัสดุก่อสร้างล้วนได้รับแรงการสนับสนุนจากท่าเรือเล็กๆก็คือที่เรามาเนี่ยก็คือง่ายๆท่าเรือเนี้ยคือชีวิตของทุกคนบนเกาะเขาบอกตั้งแต่ปีนู่นฮะโชวะ39ขนส่งสินค้าไปยังเกาะอาโอจิมะเนี่ยต้องอาศัยเรือไม้และแรงงานขนสินค้าให้ถูกขนถ่ายลงบนพื้นราบๆนะบริเวณเชิงหน้าผาแล้วแบกข้ามขึ้นเกาะไปนะฮะโดยใช้บันไดหินสูงชันในวันที่คลื่นแรงการขึ้นฝั่งเป็นไปไม่ได้เลยและชีวิตบนเกาะจะได้รับอิทธิพลมาจากสภาพน้ำทะเลคือแค่คนจะมีกินไม่มีกินมันอยู่ที่ว่าขนส่งสินค้าได้ไหมเขาบอกว่าเรียกได้ว่าแทบเป็นสถานที่คนท่องเที่ยวไปได้นะที่ไปยากที่สุดในญี่ปุ่นแล้วคือถ้าท่าเรือมันพัฒนาก็แปลว่าเขาก็ตั้งใจให้มันยังเป็นที่ท่องเที่ยวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนอยากพัฒนาเพื่อให้คนบนเกาะอยู่ได้หรือพัฒนาเรื่องท่องเที่ยวเพราะว่าจริงๆแล้วก็คนมาเที่ยวก็รอบละ10 คนที่เราเห็นนะไม่รู้ว่า10 คนนั้นเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นอะไรบ้างนะฮะแต่อย่างที่เราเห็นว่าแบบมันก็เป็นเกาะที่เหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกจริงๆอ่ะเพราะว่าภูเขามันล้อมรอบหมดเลยมาเป็นกลมๆแล้วก็มีซอนข้างในแล้วก็ในประวัติศาสตร์ที่ทุกคนเห็นว่ามันก็เคยเกิดภูเขาไฟระเบิดคนครึ่งเกาะเสียชีวิตต้องอพยพออกไปอพยพไป50 ปีสุดท้ายกลับมาอยู่บ้านเกิดมาพัฒนาเนี่ยครับแต่ว่าต้องบอกว่าเราโชคดีมากทุกอย่างเป๊ะตามที่วางแผนไว้
ไม่มีเออร์เลอร์เหตุผลเพราะว่าเขาบอกว่าเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่อัตราการที่เรือจะขึ้นฝั่งสำเร็จสูงที่สุดผมเลยเลือกมาเดือนนี้และมันก็สำเร็จครับโอเคครับทุกคน3 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเรากลับไปฮาจิโจจิมะกันวันนี้เดี๋ยวจะไปนอนอีกโรงแรมหนึ่งซึ่งไม่รู้เขาจะเอารถมารับหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยโอเคบ๊ายบายเนี่ยครับอยากจะเล่าให้ฟังเห็นป่ะรอบเกาะมันเป็นหน้าผาแบบนี้หมดเลยนะแต่ทุกคนคิดดูว่าคนที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยก่อนนะเขาต้องปีนหน้าผานะครับเพื่อข้ามเข้าไปข้างในอ่ะเขายังมีเล่าเลยว่าตอนอพยพก็คือต้องปีนหน้าผาออกมามันไม่ได้ง่ายนะแต่ก็มีคนเลือกที่จะมาอยู่นะฮะถึงแล้วนะฮะถึงก่อนเวลาอีกคือจริงๆตอนแรกอะเราดูในตารางมันคือบ่าย 3:50แต่ตอนเนี้ยบ่าย 3:20ก็ถึงแล้วเร็วมากไม่รู้ว่าอาจจะเป็นการแล่นเรือตามกระแสน้ำหรือเปล่าหรือเร็วอารมณ์ประมาณนั้นโอเคฮะเดี๋ยวสแตนบายขึ้นบนกันเหมือนพออันนี้มาเติมน้ำหรือน้ำมันหรืออะไรสักอย่างโรงแรมมารับแล้วไปน่าจะวางเสาข้างหน้าเลยว้าวโรงแรมวิวสวยมากนะครับเห็นทะเลเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยโอเคเขาบอกว่ามื้อเย็นนะฮะที่นี่มีออนเซ็นด้วยลืมบอกแล้วก็มื้อเย็นเนี่ยจะมีรถไปส่งนะครับแต่กลับต้องกลับเองผมก็ถามว่าแล้วกลับยังไงเพราะมันเรียกแท็กซี่ยังไงเราเรียกไม่เป็นบอกว่าให้บอกที่ร้านที่เราไปกินให้เรียกให้เข้าใจแล้วเขามีวิธีการแบบนี้คืออย่างโรงแรมที่เรานอนเนี่ยเขาก็เป็นฟิลเดียวกันคือมีรถไปส่งกินข้าวแต่กลับต้องกลับเองโอเคครับไปกินข้าวนะครับเขาจะมีรถไปส่งเราก็คือรถโรงแรมไปส่งแต่กลับเองนะครับเป็นระบบเดียวกันเพราะโรงแรมที่แล้วที่นอนก็เป็นอย่างนี้ใช่เราแค่ไม่ได้ใช้บริการอะไรเพราะเราเช่ารถใช่โอเคร้านนี้ที่เราจะไปเป็นร้านที่มีรีวิวน่าจะเยอะที่สุดในเกาะนี้นะมั้งมัน 2,000 กว่ารีวิวอะกี่คะแนน 2,000 กว่ารีวิวเลยแต่ได้ 4.0 คือเยอะนะ 2,000 กว่ายังได้ 4.0 เนี่ยเยอะนะให้ทุกคนพูดเวอร์ไปหน่อย460รีวิวไม่ใช่ 2,000 กว่าเอามาจากไหนอันนี้ก็ตัวใส่มานี่เหมือนแบบเป็นโกดังโกดังเก็บปลาเนี่ยอารมณ์ปลาก็คือนี่ปลาหมึกเขาเอามาให้ไม่รู้เป็นอะไรใช่แต่หอมอร่อยอ่ะนี่อ่ะซาชิมิปลาเกาะเขาใช้คำว่าปลาเกาะก็คือปลากระพงแดงหางยาวชิมาจิทูน่าใช่นี่ก็มาดูปลาหมึกอันนี้ไม่มีที่จิ้มมาให้อร่อยอันนี้เป็นยูเกะซาซิมินะฮะปกติมันจะเป็นเนื้อใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นปลานะอันนี้คนเลยนะปึ๊บปกติเรากินจากเนื้อวัวเป็นยูเกะเป็นปลาส่วนข้างๆนะครับมาแล้วเมนูเขาบอกเป็นของขึ้นชื่อของเกาะนี้ครับก็คือกุซายะเป็นปลาเน่านะคือดมใกล้ๆแล้วแบบลองดูดีครับไม่ต้องใกล้ตรงนี้ก็ได้กินเหม็นจริงเหม็นกินนะกินเข้าไปไม่ได้แย่อร่อยนะเนี่ยมันมีความแบบมันเหม็นจริงๆเหม็นเลยแต่ว่าไม่ได้เหม็นเท่าแบบคือไอ้กลิ่นพวกอาหารประเภทเหม็นไม่ได้ผมทนไม่ได้นะคืออย่างปลาร้าชินใช่ไหมปลาร้ามันคือของไทยเนาะเราชินอันที่ทนไม่ได้อะคือเต้าหู้เหม็นที่จีนคือนั้นดมมีฟิลเต้าหู้เหม็นปะนั้นดมไม่ได้เลยแต่นั้นยังกินได้นี่ไป
ร้อยครับ อร่อยดีนะร้านนี้ แต่เรากินปลาสกุสยะไม่หมดนะอะไรเนี่ยกินไม่หมดเพราะว่าจริงโอเคครับมิชชั่นสุดท้ายยามเช้าครับ เราจะไปสนามบินแล้วก็บินกลับโตเกียวกันนะฮะจริงๆต้องบอกว่าอะไร คือเราบินไฟล์9:10 9:10 แต่ว่า สนามบินอยู่ใกล้มาก อยู่ห่าง4 นาทีแล้วเขาก็บอกว่าออกตอน8:20 ก็ได้ อันนี้จะขัดกับสามัญสำนึกของเรานิดนึงเพราะว่าปกติต้องไปถึงเร็วกว่านั้นเยอะๆอันนี้ก็คือเขาบอกว่าทันโอเคทันก็ทันครับเข้ามาปุ๊บบอร์ดแบบเร็วมากแบบเข้าปุ๊บบอร์ดเลยขึ้นเครื่องเลยตรวจเสร็จเดินเข้ามาขึ้นเครื่องทันทีโอเคครับ Let's go to Tokyo ฮะ และทั้งหมดนี้ครับคือการไปเกาะที่เรียกได้ว่าไปยากมากที่สุดในญี่ปุ่นแล้วฮะและอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะว่าทั้งนั่งเครื่องบินนะฮะต้องนั่งเรือต่ออีกแล้วมาลุ้นอีกนะว่าเรือจะออกไหมนะกว่าจะไปถึงอาโอกาชิมะนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ว่าสุดท้ายครับเราก็ไปจนถึงจนได้ครับแล้วก็ได้กลับมาอย่างปลอดภัยตามเวลาเป๊ะๆใครอยากมาครับผมแนะนำนะครับเช็คสภาพอากาศเบื้องต้นไว้ก่อนก็ได้ครับอย่างช่วงที่ผมมาเนี่ยมันเป็นเดือนที่เขาบอกว่ามีโอกาสขึ้นเกาะสำเร็จมากที่สุดนะครับผมก็เลยเลือกมาช่วงนี้นะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีความแน่นอนเลยครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นประกันการเดินทางสำคัญมากนะครับจะไปไหนต้องทำไว้ก่อนเดินทางเสมอซึ่งทางชับนะครับเขามีทั้งการคุ้มครองหลากหลายเลยนะทั้งค่ารักษาพยาบาลไฟล์ดีเลย์ไปจนถึงการดูแลบ้านระหว่างที่เราไม่อยู่ครับหรือหากมีเหตุการณ์สุดวิสัยครับต้องยกเลิกการเดินทางนะครับทางชับเนี่ยก็คุ้มครองครับจะเดินทางไปไหนก็ทำประกันการเดินทางกับชับได้เลยครับยิ่งใส่โค้ดของเรา GWG 25ครับอันนี้ยิ่งคุ้มครับเพราะว่าได้รับส่วนลดอีก 25% ฮะโอ้โหนอกจากจะได้คุ้มแล้วนะครับยังได้ความอุ่นใจด้วยนะและสุดท้ายครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย